สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นร้อนแรงที่สุดประจำสัปดาห์ของประเทศไทยนะฮะกับกรณีของแอร์โฮสเตสสาวอายุ 26 ปีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่มีการขนกระเป๋าผ้าทั้งหมด 12 ใบซึ่ง 2 ใน 12 ใบนั้นปรากฏว่ามียาเสพติดชนิดเฮโรอีนอยู่ในใบหนึ่งนะฮะน้ำหนักรวมๆกันประมาณสัก 900 กรัมเกือบ 1 กิโลครับคุณผู้ชมไปถูกจับได้ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับระหว่างที่ทำการเดินทางจากประเทศไทยไฟลท์บินไปที่ออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจับคาสนามบินตอนแรกก็มีข่าวมาว่าเป็นสุนัขดมกลิ่นดมกลิ่นได้ว่าเฮ้ยมียาเสพติดอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจับกลุ่มแต่ล่าสุดมีข้อมูลใหม่เข้ามานะครับปรากฏว่าไม่ใช่สุนัขดมกลิ่นนะคุณผู้ชมครับแต่เป็นการสมัครใจในการบอกเจ้าหน้าที่เองว่าเธอได้หยิบยกนำของเข้ามาที่ได้มาจาก Marketplace เนื่องจากว่ามีคนจ้างให้หิ้วกระเป๋า 12 ใบนี้มาที่ออสเตรเลียข้อมูลตอนนี้มันหลั่งไหลมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางกันไปมากมายนะฮะทำให้คดีนี้ตอนแรกดูเหมือนว่าโอ้โหโดนแน่นอนไปมาอาจจะไม่โดนหรืออาจจะโดนบ้างบางส่วนอยู่ติดไม่กี่ปีหรืออาจจะยกฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์หลากหลายมุมกับประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไล่เรียงประเด็นให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะฮะไทม์ไลน์แล้วก็แน่นอนข้อมูลล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนนะฮะ3ท่านครับเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วถกไม่เถียงเราให้เกียรติสุภาพสตรีแนะนำสุภาพสตรีก่อนนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันเตรียม Air Hostess Crew Academy นะครับครูฝ้ายสอนแอร์หรือว่าคุณนรนาธีรวรครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีก2ท่านสุภาพบุรุษนั่งซ้ายมือของผมนะครับจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตาทั้ง2ท่านนะครับผมเอาคนนี้ก่อนไม่ได้มารายการมานานมากแล้วนะครับเป็นทนายความนะครับอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์นะครับแน่นอนมาพร้อมกับนักอาญาวิทยาและอนุกตรเกี่ยวกับการพัฒนางานสืบสวนสอบสวนรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูลหรืออาจารย์โต้งครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์เดชสบายดีนะครับสบายดีครับตกลงเคลียร์เรียบร้อยใช่ไหมกรณีที่มีเรื่องราวเยอะเอาใครมันมีหลายคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เลวัตใช่ไหมจบแล้วชนแก้วกันแล้วเป็นตอนนี้กรีดเลือดสาวบ้านเป็นพี่น้องกันโอเคเป็นพี่น้องกันแล้วแต่วันนี้อาจจะเป็นมุมมองที่ทนายเดชาบอกว่ามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดชาจะเล่าให้เราฟังนะครับแต่ผมขออนุญาตเล่าประเด็นเพราะฉะนั้นทุกท่านจะได้ทราบนะฮะว่าข้อมูลล่าสุดเป็นยังไงอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้จากการประสานงานร่วมกันระหว่างปปส.ไทยและตำรวจ AFP ของออสเตรเลียนะครับตอนนี้ทราบตัวบุคคลและกลุ่มเครือข่ายที่ทำหน้าที่วางแผนและรอรับพัสดุเฮโรอีนที่อยู่ฝั่งประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับมีการเปิดเผยชื่อหนึ่งชื่อออกมาก็คือชื่อเดียก็ยังไม่แน่ชัดว่าเดียคนนี้เป็นคนไทยหรือไม่นะครับอาจารย์แต่ว่ามีชื่อคนทั้งหมด2-3 คนที่เป็นฝั่งที่รอรับที่ออสเตรเลียก็คือรอรับสินค้านี่แหละจากคุณมีนาก็คือแอร์โฮสเตสที่ตอนนี้ถูกจับกุมอยู่นะครับมีการนัดหมายครับว่าให้ไปรับของกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเมลเบิร์นแต่ยังไม่แน่ชัดว่าโรงแรมนั้นคือโรงแรมอะไรข้อที่1ข้อที่2การนัดหมายรับของรับอย่างไรยังไม่แน่ชัดว่าเป็นคุณมีนาสมมติเกิดผ่านด่านไปได้เอาไปส่งเองหรือไม่อย่างไรตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับประเด็นที่2ที่น่าสนใจครับคุณมีนาแสดงความบริสุทธิ์ใจจากเดิมที่มีกระแสข่าวว่าสุนัขตำรวจดมกลิ่นเจอใช่ไหมปรากฏว่าล่าสุดครับทาง AFP บอกบอกว่าเมื่อเดินทางไปถึงสนามบินเมลเบิร์นเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามลูกเรือทุกคนตามกฎสากลว่ามีของคนอื่นฝากมาสำแดงหรือไม่และตัวคุณมีนาเองล่ะครับที่แสดงตัวออกมาเลยบอกว่าดิฉันมีค่ะก็คือหิ้วถุงผ้าจำนวน12 ใบให้แก่บุคคลที่เธอรู้จักผ่าน Facebook Marketplace และยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นได้เลยค่ะจนกระทั่งไปพบยาเสพติดส่วนประเด็นที่3ที่สำคัญก่อนที่มาพูดคุยแขกรับเชิญของเราก็คือการบุกไปค้นย่านซอยรางน้ำอันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เองครับวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาปปส.ได้บุกตรวจ
แล้วไปค้นแล้วไปจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางคือเฮโรอีนในซอยรางน้ำครับคุณผู้ชมซึ่งมีเป้าหมายปลายทางเพื่อส่งไปประเทศออสเตรเลียเช่นเดียวกันไอเฮโรอีนจำนวนนี้แหละกำลังเตรียมแผนการเพื่อที่จะส่งไปออสเตรเลียแต่เบื้องต้นยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่าไอคดีนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับคดีของคุณมีนาหรือไม่แต่ปปส.ตรวจพบข้อมูลสำคัญบอกว่ากลุ่มคนที่ถูกจับกลุ่มที่ซอยรางน้ำนะที่จับกลุ่มได้นี่นะมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำหน้าที่โอนชำระค่าสินค้าและค่าหิ้วในกระบวนการจ้างวานแอร์โฮสเตสเพื่อเอาของไปส่งที่ปลายทางเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะฮะเขาบอกว่าควันออกหูเลยสั่งเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด่วนนะฮะในวันพรุ่งนี้ไปดูฟังเสียงท่านนายกหน่อยครับพูดถึงประเด็นนี้ครับการขนส่งยาเสพติดออกไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็ต้องมีการกำชับต้องมีการเข้มงวดมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกการขนส่งแบบนี้เนี่ยไอ้เครื่องที่เราตรวจเราตรวจเน้นไปตรวจโลหะตรวจอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจกระเป๋าตรวจอะไรอย่างละเอียดก็เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกแล้วก็นี่ก็เป็นลูกเรือด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการกำหนดเรื่องวิธีการแล้วก็เรื่องการตั้งกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นไทยกำลังกลายเป็นทางผ่านนะคะนายกไม่ใช่ฮะไทยปราบเยอะมากเวลาปราบได้ไม่เห็นถามสมมุติว่าแอร์โฮสเตสคนนี้ต่อให้กลับมาที่เมืองไทยก็โทษก็ไม่ได้เบาลงโอ้โหขนใส่เครื่องบินไปขนไปก็ไม่ฉลาดนะเนาะเวลาไปออสเตรเลียเนี่ยโอ้โหเขาเอาหมามาดมมันแทบทุกกระเป๋าไม่มีรอดหรอกครับไม่รู้ทำไมเขาคิดอย่างนี้คิดสั้นมากก็ยาวนะครับนั่นคือมุมมองของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ตั้งให้ความเป็นธรรมนะอาจารย์เดชานะฮะอาจารย์โต้งนะฮะคุณฝ้ายความหมายคืออะไรฮะคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยเส้นเรื่องข้อเท็จจริงทั้งหมดที่อยู่ในสำนวนของออสเตรเลียมันคืออะไรถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเขายังมีสิทธิในการสู้ในกระบวนการยุติธรรมแต่ที่แน่ๆคือมียาเสพติดติดตัวเข้าไปในประเทศเขาอันนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่าตอนนี้สังคมแบ่งเป็น2ฝ่ายหลักๆนะฝ่ายหนึ่งคือบอกเฮ้ยเขาเป็นแพ้ไม่รู้เรื่องถูกต้องไหมฮะเฮ้ยเขาเป็นแพ้เขามีจิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้คิดเลยว่าจะโดนอย่างนี้เป็นแพ้อีกฝั่งหนึ่งคือบอกโอ้ยมันจะไม่รู้ได้ยังไงอยู่ในกระบวนการแน่นอนแหละมันแค่2อย่างนี้แหละครับถูกต้องไหมครับเพียงแต่จะไปทางไหนสุดท้ายสุดเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ผมขออนุญาตถามสุภาพสตรีก่อนนะครับคงไม่ว่ากัน ครูฝ้ายเอางี้ตรงๆเลยเขาบอกว่าคนนี้เป็นน้องใหม่หรือเปล่าในวงการการบินถ้าบินมาประมาณสัก2 ปีอย่างข้อมูลที่มีออกมาเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่น้องใหม่มาก2 ปีนี่ยังน้องใหม่เหรอเพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนที่จะบินนะคะต้องมีการเทรนก่อนฉะนั้นต้องมีระยะเวลาในการเทรนสักประมาณ3 เดือนนั่นหมายความว่าจะยังบินไม่ถึง2 ปีนี่คือถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะ2 ปีโอเคถือว่าใหม่มากๆถ้าอย่างนี้เนี่ยแต่กฎข้อหนึ่งคือห้ามหิ้วของให้กับคนแปลกหน้านี่คือเป็นกฎเหล็กของพวกสายการบินใช่ค่ะคือสายการบินได้แจ้งตั้งแต่ตอนเทรนแล้วนะคะว่าห้ามรับสัมภาระของคนอื่นที่เราไม่รู้จักแล้วก็กระเป๋าของเราเนี่ยจะต้องเป็นสัมภาระที่เราจัดเองด้วยตนเองเท่านั้นต้องเป็นเราต้องรู้ที่มาที่ไปว่าของเนี่ยมาจากไหนแล้วเป็นของเราฉะนั้นหากเราไม่มั่นใจว่าอันนี้เป็นของเราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือต้องปฏิเสธคือไม่หิ้วให้คือมันเป็นกฎที่อันนี้เป็นกฎของสายการบินทุกสายการบินเลยค่ะนะโทษนะฮะครูฝ้ายก็เป็นอดีตใช่ไหมฮะเราไม่ต้องมองสายการบินไหนนะครับแต่เป็นอดีตเคยบินอยู่กี่ปีครับตอนนั้นบิน10 ปีค่ะประสบการณ์นี่ก็10 ปีถือว่าไม่น้องใหม่แล้วนะ10 ปีเป็นซีเนียร์ซีเนียร์โอเคแล้วเวลาลูกเรือเขาคุยกันเขาจะบอกกันไหมไอ้นี่เธอหิ้วของอะไรมันมีการคุยกันไหมมีค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำผิดกฎก็มีคนที่ไม่ทำก็มีอันนี้คืออย่าเหมารวมนะคะว่าทุกคนจะต้องทำคือเรื่องหิ้วของเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีคนแอบทำอะค่ะโอเคค่ะคราวนี้มันมีจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะได้ถามทั้ง2 ท่านด้วยนะคิดเห็นยังไงมีจุดหนึ่งที่คุณมีนาเลือกเข้าช่องทางก็คือช่องสำแดงดีแคลร์ถูกต้องไหมครับว่าเรามีอะไรแล้วไปดีแคลร์แล้วเป็นคนบอกเองบอกกับเจ้าหน้าที่เองว่าเขามีกระเป๋า12 ใบนะจนนำมาสู่การตรวจค้นแล้วสุดท้ายโดนจับกุมแบบเนี้ยอันนี้คือถ้ามองไปแล้วนี่คือน้องบริสุทธิ์ใจจริงๆหรือในวงการนี่เขาอาจจะแบบแบบนี้คือเสี่ยงเอาค่ะคืออย่างนี้ค่ะคือด้วยความที่ว่ารุ่นพี่เนี่ยจะมีการบอกต่อกันมาว่าเวลาที่จะเข้าประเทศไหนก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องสำแดงสิ่งของนะเพื่อที่ว่าถ้ามีอะไรที่ไม่สามารถที่จะเข้าได้เนี่ยก็จะอาจจะแค่ทิ้งเฉยๆก็คือว่าไม่ได้โดนมีการปรับหรือว่าทำโทษอะไรฉะนั้นก็เลยเป็นที่บอกกันมาว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเพลย์เซฟตัวเองก่อนนะโดยการที่แบบต้องสำแดงสิ่งของตลอดเวลานะอย่างนั้น
ฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมน้องเขาถึงต้องติ๊กช่องสำแดงสิ่งของค่ะ เพราะว่าเขาต้องการ play safe เพลย์เซฟนี่ไม่ได้ตัดสินเขาว่าเขารู้หรือไม่รู้ว่ามียาเสพติด ถู ถู ก ก ต้ ต้ อ อง งไหมฮะ ถูกต้อง แต่ ค่ะ เพลย์เซฟมันคือเป็นวิธีการ เป็น ป ส ฏิ แต บัติ นดาร์ดที่แบบแอร์จะทำกันอยู่แล้ว เพราะว่าสมมติว่าจะมีการสำแดงเนี่ยเขาก็จะถามเลยว่าคุณจะสำแดงอะไร เราก็สามารถบอกว่าอ๋อฉันขอสำแดงมาม่าห่อนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาบอกว่าอ๋อ it's okay ไม่เป็นไรก็ผ่านได้ค่ะ ฉะนั้นก็เลยเพลย์เซฟก่อนว่าเราสำแดงก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมติเกิดเป็นกรณีนี้เอา ค่ะ สำแดงมีกระเป๋าค่ะปุ๊บพอดูกระเป๋าอ้าวกระเป๋าอ้าวไม่เป็นไร12ใบผ่านไปก็คือผ่านเลย ก็คือผ่านก็คือจบ อ๋อแต่ไม่ได้บอกนะว่าเขารู้หรือไม่รู้นะ เราไม่ได้ตัดสินตรงนี้ อั ไม่ยืน ไม่ ยัน ได้หมา นะ ยความว่าเขาเจตนาหรือไม่เจตนา แต่ว่านี่คือ โอเค สิ่งที่ลูกเรือทั่วไปเนี่ยเขาทำแบบนี้กัน โอเค ก่อนที่จะไปเจอที่อาจารย์เดชาอาจารย์โต้งก่อนฮะเอาพฤติกรรมแบบนี้ที่แสดงตัวก่อนเลยฮะในมุมนักอาชญาวิทยามองยังไงครับ ก็ประเด็นแรกก่อนนะครับ คืออาจจะต้องการจะเห็นว่าบริสุทธิ์ใจ แล้วก็กระเป๋าที่รับฝากมาเนี่ยนะครับเพราะน้องเขารู้อยู่แล้ว ก็คือนึกว่าเป็นกระเป๋าแบบสินค้าโอท็อปอะ ฮะ พูดง่ายๆไม่น่าจะมีอะไรที่ซุกซ่อนไป ก็คือพูดง่ายๆคือบริสุทธิ์ใจจึงกล้าที่จะเดินไปช่องดีแคร์สำแดงมีของต้องสำแดง ฮะ กับอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมองอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งฮะ อาจจะรู้สึกว่าน้องเขาอาจจะใจดีสู้เสือหรือไม่ อืม คือรู้ว่าแจ้งไปก่อน อืม แล้วคงอาจจะไม่รู้ว่ามีการตรวจละเอียดก็เพราะว่าเปิดกระเป๋าดูภายในก็เหมือนกับไม่เห็นมีของอะไรถูกไหมครับ แต่แค่เนี้ยเรายังบอกไม่ได้แต่เจตนาที่มีอยู่ต้องพิสูจน์จากอะไรครับ จากร่องรอยหลักฐานอื่น เช่น ก่อนขณะและหลัง ก่อนหมายความว่าก่อนมาบินเที่ยวนี้เขามีการรับหิ้วของอย่างนี้ไหมหิ้วของคืออะไร แล้วก็เส้นทางการเงินเป็นยังไงเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยน้องเขาเคยมีเชื่อมไปถึงหนึ่งในเครือข่ายเหล่านั้นไหมหรือเครือข่ายอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดที่ไม่ใช่ยาเสพติดนะครับต้องมีแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ครับ แต่ไม่มีประวัติเพราะไม่เคยถูกจับได้ ครับ บางคนเคยถูกจับกลุ่มแล้วเสียประวัติก็มาบินไม่ได้ ครับ อันเนี้ยผมเชื่อว่าตำรวจไทยเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ ร่วมกันกับตำรวจออสเตรเลียนะครับแต่ปลายทางเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้แล้วแหละว่ามีใครบ้าง โดยปกติครับพี่ทินการจับยาเสพติดเนี่ยถ้าเขามีเป้าเนี่ยเขาจะปล่อยให้ไปส่ง เพราะเขาต้องรวบทั้งหมด แล้วมีการเขาเรียกว่าสะกดรอยดักฟังตาม แล้วก็จะมีในการสิ่งเหล่านี้จะเป็นพยานหลักฐานทั้งหมดในการดำเนินคดีกับเครือข่ายทั้งหมดเวลาไปขึ้นศาลถูกไหมครับ แต่ผมเชื่อในเคสเนี้ยน่าจะเหมือนกับเขาเจอโดยบังเอิญนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามโดยบังเอิญเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเขาก็จะซักต่อเวลาไปถามเนี่ยว่าคุณจะส่งให้ใคร คุณบอกมาจะเป็นประโยชน์กับคุณเองในการพิจารณาคดีเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าเขาต้องบอกเขาแล้ว โอเค ในมุมของทนายมุมของนักกฎหมาย ผมไม่รู้ว่ากฎหมายของออสเตรเลียเป็นยังไงนะครับ เหมือนกัน แต่คล้ายๆกันใช่ไหม เหมือนกันครับเหมือนกัน เอาอย่างนี้ ถ้าไม่รู้แหละเจตนาไม่เจตนา มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ถูกต้องไหมฮะถ้าสมมติเจตนา อันนี้ก็คือว่ากันไปตามกระบวนการเลย แต่ถ้าไม่ได้เจตนาไม่รู้เป็นแพะจริงๆนะฮะอาจารย์เดชาเขายังต้องติดเรือนจำติดคุกที่นู่นไหมฮะหรือว่ายกเลยแล้วก็จบเลย คือคดียาเสพติดเนี่ยเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ฮะ นะครับทั่วโลก ครับ มันถึงมีความผิดแปลกๆนะเช่น สมคบอย่างเงี้ยแค่คุยกันปรึกษาหารือกันก็ติดคุกแล้วอะไรเงี้ยพยายามก็เท่ากับความผิดสำเร็จ ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความผิดที่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีแบบนี้เขาไม่ให้ประกันตัวอยู่แล้ว อ่าฮะ ไม่ว่าประเทศไหน ไม่ว่าฮ่องกงหรืออะไร อ่า นะครับจีนสิงคโปร์ไทยเหมือนกันนะครับอย่างกรณีเนี้ยอย่างประเด็นเดียวกันที่ถามสองท่านเนี่ยว่าน้องเขาเดินเข้าไปที่ช่องแดง ช่องสำแดงครับนะแล้วก็แสดงเลยว่ามีกระเป๋า 12 ใบอยู่ในกระเป๋าใหญ่ ถูกครับ นะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราจะดูเจตนาของคนเนี่ยหลักกฎหมายไม่ว่าของไทยออสเตรเลียเหมือนกันนะเขาไม่ได้ดูว่าสิ่งที่นั่นดูจากพฤติการ เราต้องเปรียบเทียบสมมติว่าน้องมีนาเนี่ยถ้าเป็นบุคคลทั่วไปแอร์คนอื่นเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับเราเทียบเคียงคำพิพากษาฎีกาของศาลไทยเนี่ยผมไม่อ่านมาคดีแบบนี้คล้ายๆกันเนี่ยนะครับนะไอ้เรื่องการรับฝากนะสมมติตำรวจมาจับหรือตมมาจับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยพอตำรวจจับก็เฉยนะยินดีให้ตรวจสอบแล้วให้การปฏิเสธทันทีศาลฎีกาไทยบอกว่าเขาไม่รู้อันนี้ของไทยมีคำพิพากษาฎีกายาเสพติดเดี๋ยวผมอ่านมานะครับเพราะว่าอย่างกรณีน้องเนี่ยถ้าเขารู้อยู่แล้วเขาไปออสเตรเลียตั้ง13-14 เที่ยวแล้วเขารู้อยู่แล้วตรวจเข้มนะถ้ามีไอ้พฤติกรรมแบบนี้เขาไม่เคยเจอครั้งนี้เจอเลยมาถามปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนร้ายนะตกใจแล้วนะครับก็คงจะไม่ไปสำแดง
ถ้าเป็นผมนะเทียบกับบุคคลทั่วไปนะสมมุติเขารับจ้างมาจริงๆอ่ะ ครับ เขาไม่สำแดงมันมีทางออกอย่างอื่น ครับ ที่ไม่ต้องมีความเสี่ยง ครับ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือกัน ฮะ นะครับให้ความร่วมมือ ฮะ ไอ้ลักษณะแบบเนี้ยผมเชื่อว่าน้องไม่รู้นะถ้าดูจากสิ่งที่ปรากฏนะ อ่าฮะ ที่เป็นข่าวนะครับคราวนี้เนี่ยแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็พอจะทราบว่า เดี๋ยวมีแหล่งข่าว แหล่ง พอจะทราบว่าอะไร พอจะทราบว่าคือกรณีเนี้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกับที่อาจารย์โต้องพูดเลย คดียาเสพติดไอการที่เขาจะมาทำอะไรพวกเนี้ยมันต้องมีสายข่าวก่อน แต่คดีนี้มันไม่มีสายข่าวบังเอิญ บังเอิญ ฮะ นะครับมาตรวจเสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะมีสักห่อหนึงเนี่ยมันเกิดแตกหรือเปล่าเท่าที่ผมทราบมานะ ฮะ แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็มีผงออกมา หลังจากนั้นก็เริ่มกรีดมันบังเอิญนะครับมันเป็นการบังเอิญมันไม่ใช่แบบมีสายข่าวมาถ้าอย่างเนี้ยน้องไม่รอดหรอกคดีเนี้ยไม่มีสายข่าวเป็นเรื่องบังเอิญ อืม นะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นบังเอิญจริง ครับ นะครับ และถ้าสมมุติเกิดเขาไม่รู้จริง ๆ แล้วเป็น ครับ แพะจริง ๆ คื ครั อบ หิ้วโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย ครับ โอกาสที่เขาจะรอดมันมีใช่ไหมแล้วรอดในความหมายคือไม่ต้องติดคุกที่ออสเตรเลียใช่หรือไม่นี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้น ๆ นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะในฐานะนะที่เป็นศิษย์เก่ากับวงการการบินด้วยนะครับมองเคสนี้อย่างไรนะครับแล้วเวลาสอนลูกศิษย์เนี่ยเราจะสอนอะไรเป็นอันดับแรก ๆเลยนะครับและนักอาชญาวิทยามองตรงนี้ยังไงเพิ่มเติมต่อนะครับว่ามันจะขยายผลแล้วมันจะไปถึงจุดไหนกันแน่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป โอเคครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่ถกไปเถียงตอนนี้นะครับอยู่กับทนายเดชานะฮะอาจารย์โต้งนะครับและแน่นอนครูฝ้ายนะครับพูดคุยกันต่อฮะอย่างนี้อาจารย์เดชาพูดค้างอยู่เมื่อสักครู่นี้ ครับ แล้วผมก็เลยถามเข้ามาว่า ถ้าสมมุติเกิดมีการพิสูจน์ได้นะครับว่าไม่ได้เจตนาจริง ๆ ไม่รู้จ ไม่ ริง รู้ ๆเป็นแพะไม่รู้จริงๆ ค เนี่ รั ย บครับ สุดท้ายเขายังต้องติดเรือนจำที่ออสเตรเลียหรือเปล่า ก็แยกออกเป็นสองส่วน สมมุติว่าเถิดทางตำรวจออสเตรเลียอัยการดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็น innocent agent ภาษากฎหมายก็คือถูกเป็นเครื่องมืออคือไม่รู้ ถ้าแบบนี้ก็อาจจะสั่งไม่ฟ้อง แต่ว่ามันต้องชัดจริงๆนะครับแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็เขาก็ต้องเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นจำเลยต่อไป จนกว่าศาลจะยกฟ้องนะครับก็ต้องสู้ต่อไป นั่นหมายความว่าโอ้โหก็คือ เป็นปีอะเอางี้นะนี่นัดขึ้นพิจารณาคดีแล้วเฮียริ่งเดือนกันยา กันยา เร็วมากนะ กันยานี่เร็ว ครับก็นัดพิจารณาคดีเลยเดือนกันยา ถ้าสมมติพิจารณาคดีกันยาปุ๊บศาลดูแล้วไต่สวนมูลฟ้อง ผมไม่รู้ ครั นะ บ ขั้นตอนเป็นยังไงนะ ครั แต่ บ ถ้าจะเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่มีมูลเอาโอเคเขาอินโนเซนต์ ครับ เอเจนต์จริง ครับ ยก เลย ก็จบเลยใช่ไหม อ่า หรือ ก็แล้วแต่ว่าในระหว่างที่จะขึ้นไปศาลสูงเนี่ยเขายังจะขังระหว่างอุทธรณ์หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว แต่หลักกฎหมายของออสเตรเลียของไทยมันก็เหมือนกันมันเป็นระบบกล่าวหาคดีอาญา ฮะ ภาระการพิสูจน์อยู่ที่อัยการกับตำรวจนะน้องเนี่ยบางคนเนี่ยผมดูข่าวหลายช่องแล้วนะมีนักกฎหมายมีอะไรออกมาพูดนะบอกเฮ้ยน้องต้องพิสูจน์นะว่าไม่ได้ทำไม่ใช่นะ มันเหมือนเมืองไทย คือมันเป็นระบบกล่าว กล่าว หา หา ภาระการพิสูจน์ตกอยู่กับโจทย์ต้องสืบว่าเขาเนี่ยรู้ ไม่ใช่เรามาสืบว่าเราไม่รู้นะโจทย์ต้องสืบให้ได้ถ้าสืบไม่ได้ก็จบเลย เราไม่ต้องสืบอะไรเลยนะเป็นภาระของอัยการนะแม้กระทั่งคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียที่มีนักข่าวมาเผยแพร่นะครับ เป็นภาระของอัยการต้องพิสูจน์นะว่าเขารู้ เคสนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช่ต้องสืบก็คุณไปกล่าวหานี่นะเพราะว่าอย่าลืมยาเสพติดเนี่ยมันไม่ได้เปิดเผยนะมันซุกซ่อนสลับซับซ้อน มีถุงพลาสติกทำให้มันเนียนอะไรต่ออะไรต่างๆ ให้มันแบบเนียนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เปิดมาแล้วเจอเลยอย่างนี้ไม่รอดนะครับหรือวางอยู่กลางห้องตามแนวคำพิพากษาฎีกาว่าเข้าไปเลยกลางบ้านเงี้ยต้องรู้เลยไอ้นี่มันซุกซ่อนขนาดตมยังไม่รู้เลยศุลกากรอย่างเงี้ยจะต้องแบบไปกรีดไปอะไรต่าง อ่าฮะ ๆครับ ก็ต้องพิสูจน์กัน โอ้โหมันหลายขั้นตอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ยังมีหนทางในการที่จะต่อสู้อยู่ แต่ยังไงก็ต้องติดคุกอยู่ตอนนี้เพราะยังเขาไม่ให้ประกันตัว ไม่ให้หรอกมันเรื่องร้ายแรงนะมันเป็นภัยต่อความมั่นค โอง เคนิดนึงก่อนที่จะไปกลับไปที่ ครั คุ บ ณฝ้ายก็คือสุดท้ายทนายเดชามองว่ายังไงก็ต้องติดคุกเป็นปี ผมเชื่ออย่างนั้นนะถ้าเทียบกับคดีอื่นๆนะ
ฮะ นะครับก็แต่แล้วแต่ทางออสเตรเลียก็อาจจะดูแล้วเนี่ยมาเมืองไทยปปสเมืองไทยให้ความร่วมมือดีเจอต้นทางปลายทางอะไรเรียบร้อยอาจจะกันน้องเป็นพยานอะไรเงี้ยสมมตินะโชคดีนะครับ นะครับก็น้องอาจจะได้ออกไว ครับ นะครับก็ภาวนาเป็นกำลังใจอยู่ ครับ ครับ คุณฝ้ายครับ ค่ะ วัฒนธรรมการหิ้วของแอร์โฮสเตส ค่ะ หรือว่าแม้แต่เขาเรียกว่าอะไรสจวตใช่ไหม ค่ะ มันมีอยู่แล้วมันเป็นวัฒนธรรมอันนี้คงไม่ปฏิเสธแล้วเนอะ ก็มีคนทำ อ่า มีคนทำ และสำหรับคุณฝ้ายเอง อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่จะต้องกวดขันในการสอนเลยป่ะฮะ ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยสายการบินได้สอนมาตั้งแต่แรกแล้วว่านี่คือเป็นกฎระเบียบของทางสายการบินนะคะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำไม่ได้ เพราะว่าการที่หิ้วของมาเนี่ยมันมี 2 แบบเนาะก็คือแบบกรณีที่มีคนฝากของจากคนหนึงไปให้อีกคนหนึงหรือเป็นกรณีที่ฝากซื้อของละกันอย่างที่ทุกคนอยากจะได้ของราคาถูกเนี้ยก็ฝากแอร์ซื้อมา ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎระเบียบของบริษัทและรวมถึงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะว่าหากเราซื้อของมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสนับสนุนในการที่หลีกเลี่ยงภาษีนะคะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สายการบินได้ห้ามตั้งแต่แรกเลยว่าห้ามทำ แล้วครูฝ้ายเองกำชับลูกศิษย์ด้วยไหมฮะใน อ๋อ ประเด็นนี้ อันนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าจะบอกลูกศิษย์เสมอเลยว่า อย่าให้รายได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมาทำลายอาชีพของเรา เพราะว่ากว่าจะได้เป็นแอร์ค่ะคุณทินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอร์การบินไทยเนี่ยยากมากๆ ผู้สมัครเป็นหมื่น แต่รับอยู่แค่ 600 คนน่ะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าเสียชื่ออะมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เสียรายได้ แต่มันเสียอนาคตและเสียทุกอย่างเราไม่สามารถที่จะกอบกู้กลับมาได้แล้วค่ะ ถามจริงๆนะฮะนักบินก่อนที่จะไปที่อาจารย์โต้งนะนักบินกัปตันนะฮะรวมถึงแอร์โฮสเตสต่างๆเนี่ยมี privilege เหนือกว่าบุคคลธรรมดาหรือเปล่า ในเรื่องของการไม่ต้องตรวจอะไร อ่า พวกนี้ใช่ไหม เพราะอะไรฮะ เพราะว่าคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการตรวจสอบวัตถุแปลกปลอมของลูกเรือก่อนขึ้นเครื่องบินนะอาจารย์ครับ ยืนยันว่าไม่ได้ละหลวมในการตรวจสอบก่อนหน้านี้ที่เขาตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยไอ้ยามันออกจากประเทศไทยได้ไงอะทำไมมันหลวมขนาดนั้นนะฮะท่านบอกนะครับท่านบอกว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน จึงมีการตรวจเฉพาะวัตถุระเบิด การตรวจยาเสพติดก็มีแต่ไม่ได้ให้สุนัขไปดมกลิ่น นี่แสดงว่าไม่ค่อยเข้มงวดหรือเปล่าเอาตรงๆจากประสบการณ์ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่บอกว่าลูกเรือจะมีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นอันนี้ไม่จริงนะคะคือไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าลูกเรือเนี่ยมาตรการในการตรวจความปลอดภัยเนี่ยก็คือเท่ากันอยู่แล้ว ลูกเรือเองก็ต้องสแกนกระเป๋าแล้วก็สแกนตัวเองเข้าไปอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ครูฝ้ายบินมานะคะครูฝ้ายไม่เคยเห็นสุนัขดมกลิ่น มีแต่เป็นการเอ็กซเรย์ซึ่งในการเอ็กซเรย์ของท่าอากาศยานเนี่ยเป็นการตรวจหาเกี่ยวกับวัตถุระเบิด แล้วก็รวมถึงของมีคมต่างๆ หรือว่าของเหลวที่จะสามารถทำให้ก่อระเบิดหรือว่าเหตุการณ์มันขึ้นที่ไม่ปลอดภัย ก็คือจะมีแค่ตรงนี้ แต่ว่าเครื่องเนี้ยไม่สามารถที่จะสแกนหาสารเสพติดได้ สารเสพติดจะต้องเป็นสุนัขดมกลิ่นนะคะฉะนั้นลูกเรือทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการตรวจตรงนี้ทุกคนเท่ากับผู้โดยสาร เพียงแต่ว่าต่างกันแค่ว่าช่องทางในการเดินคนละช่องทางเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้แบบว่ามีอภิสิทธิ์อะไร ไม่ ใช่ไหมแบบ ไม่ หลับตาข้างนึงไปผ่านไป ไม่มีแน่นอน ยืนยัน เผลอๆตรวจมากกว่าคนอื่นอีกเพราะว่าแบบเดินทางบ่อย ก็เป็นได้นะครับ อาจารย์โต้งฮะกลับมาตรงนี้กันนิดนึงนะครับการหารายได้เสริมผมเข้าใจว่าอันนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะพูดนะว่าคุณมีนาเนี่ยอยากจะหารายได้เสริมหรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้ 8,800 บาทสำหรับค่าหิ้วไอ้กระเป๋าช้างครั้งนี้เนี่ย12 ใบเนี่ยนะครับก็คือยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนนะว่ามีการโอนเงินมีการให้เงิน 8,800 แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเงินเนี่ยยังไม่ได้จะได้ก็ต่อเมื่อให้ของสำเร็จแล้วถูกต้องไหมครับไอ้แต่การหารายได้เสริมแบบนี้แล้วก็ไปรับของจากคนแปลกหน้าอาจารย์โต้งมันมีแรงจูงใจเพียงพอขนาดนั้นเลยเหรอฮะแล้วถ้าเป็นเม็ดเงิน 8,800 จริง ๆ ตามที่เขากล่าวอ้างเนี่ยมันทำให้คนสามารถที่จะลืมโปรโตคอลที่เป็นกฎบริษัท หรือแม้แต่โรงเรียนอย่างสถาบันอย่างครูฝ้ายที่สอนกำชับนักหนาว่าเฮ้ยอย่าไปรับของคนแปลกหน้า คือเอาประเด็นแรกก่อนแล้วกันเรื่องของการหารายได้เสริมนะครับ ต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะครับพี่ทิน ถ้าไม่ผิดครับ ถ้าเป็นไปตามระเบียบกฎกติกา ครับ ของหน่วยงานองค์กร อันนี้ประเด็นแรกก่อนให้ชัดเจนนั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้นนอกเหนือจากเงินเดือนประจำหรือรายได้ประจำทำงานขยันมากขึ้น ติวหนังสืออะไรเงี้ยไม่มีใครว่านะครับพี่ทินแต่เราก็ตามแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่ละเมิดฝ่าฝืนของกฎระเบียบของบริษัทเอานี่เสี่ยงแล้วเสี่ยงหมายความว่า
ถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบตัวเอง ครับ แล้วสิ่งที่ตามมาด้วยคือส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กรหน่วยงานบริษัทด้วยนี่เลี่ยงไม่ได้สองคือที่พี่ถามว่า 8,800 เนี่ยทำไมเขาถึงยอมหิ้วก็อย่างที่เรา ยอมพิวจากคนแปลกหน้าที่มันมีความเสี่ยงนะ ใช่ เพราะเขาก็ถูกปลูกฝังมาถูกสอนมาถูกต้องไหมฮะ ครับ อันนี้ก็มองได้2มุมอีกมุมแรกคือก็น้องเขาอาจจะใส่ซื่อบริสุทธิ์เพิ่งเป็นแอร์ใหม่ประสบการณ์น้อยเหมือนที่คุณฝ้ายบอกนั่นหมายความว่าอาจจะไม่รู้มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้นมา เพียงแต่ว่าอาจจะมองว่าคนที่มาฝากก็เปิดดูเป็นกระเป๋าผ้าธรรมดาเอาแบบมุมใส่ซื่อบริสุทธิ์ก่อนนะครับด้วยวัยอายุประสบการณ์ต่างๆพวกนี้มาบินกับ2คือรู้หรือควรจะรู้อันนี้สำคัญแล้วสำคัญหมายความว่าตอนเทรนเนี่ยเขาจะต้องมีระบบการเทรนนิ่งคนจะเป็นแอร์เขาสอนไหมเรื่องนี้ถูกไหมครับเช่นบางคนจะเป็นตำรวจเนี่ยเวลาจะไปจับคนร้ายเขาบอกว่าต้องมองนะมองมือคนร้ายต้องอยู่ในสายตาตลอดเพราะอะไรเพราะคนร้ายจับปืนหรือเปล่าอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับเขาเทรนไหมว่าการจะรับจากของห้ามหิ้วมาอย่างนี้ห้ามรับของจากคนแปลกหน้าก็แสดงว่ามีคำถามตั้งคำถามได้ว่าทำไมคุณถึงยอมที่จะไปรับของจากคนในเพจอวตารเลยเนี่ยคุณโรสอะไรเนี่ยนะครับประการสำคัญคือตอนที่ได้มาแล้วเนี่ยทำไมไม่มีการตรวจอย่างละเอียดทำไมถึงไว้ใจพูดง่ายๆมองกลับกันเหมือนเราอะมีคนมาฝากของเราโทษนะครับพี่ทินขนาดคนเนี่ยรู้จักกันเนี่ยผมเนี่ยไปอินเดียนะตอนจะกลับเนี่ยพาท่านฝากกระเบื้องที่มงหลังคาโบสถ์มานะวัดไทยพุทธคยาเพื่อจะกลับมาทำมวลสารในประเทศไทยเนี่ยพอดีแม่ชีท่านแพ็คไว้ให้ไงเรายังขออนุญาตบอกขอเปิดดูเลยให้เห็นกับตาถูกไหมครับเพราะอะไรครับเพราะอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับก็คือเพื่อความสบายใจไม่มีอะไรติดเล็ดลอดออกมาถูกไหมครับอันนี้ก็เช่นกันแต่ในขณะเดียวกันโดยวิชาชีพเนี่ยก็ต้องถามต่อว่าน้องเขาเนี่ยเขาเทรนยังไงผ่านการประเมินยังไงและทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้นะครับคืออย่างนี้นะฮะท่านรองเลขาธิการปปสให้สัมภาษณ์นะครับอาจารย์เดชานะฮะอาจารย์โต้งกับคุณฝ้ายครับให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ๊ะกับคุณมีนาเยอะมากนะครับเพราะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยทำที่อื่นมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีการบินไทยมาตรงนี้เขาก็น่าจะต้องรู้ว่าไม่รับหิ้วของเป็นกฎบริษัทอย่างชัดเจนเอ๊ะตรงนี้อาจารย์โต้งมองยังไงครับคือผมสนใจตัวนี้นะครับสนใจว่าน้องคนนี้ปกติเขาเคยหารายได้พิเศษอย่างไรบ้างอันแรกก่อนนะโอเคสองคือถ้าเราเช็คย้อนกลับไปอาจจะไปตามดูได้ว่าเขาเคยรับหิ้วอย่างนี้ไหมนะครับที่เป็นแบบของถูกกฎหมายนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อต่อสู้สำหรับน้องเขาได้นะครับเช่นเขาสามารถมีร่องรอยการสนทนาการสื่อสารมาก่อนว่าแน่นอนเขาอาจจะฝ่าฝืนกฎระเบียบบริษัทแต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเพราะจะไปต่อสู้อะไรว่าเขาเนี่ยไม่รู้ไม่ทราบว่าอันนั้นข้างในเนี่ยเป็นเฮโรอีนก็เลยหิ้วไปอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของเขานะครับส่วนที่พี่ตินถามว่าเคยเป็นแอร์มาก่อนแล้วทำไมยังทำคือต้องใช้คำนี้ครับถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยในมุมหนึ่งนะผมพูดจากใจนะคือเราก็เห็นใจของคนเนี่ยที่อยากจะมีรายได้เสริมดูแลครอบครัวเพราะว่าทราบว่าตามข่าวนะครับไปกู้กยศเรียนด้วยก็ต้องเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวอะไรเงี้ยใช่ครับส่วนสุดท้ายสุดอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับรายการผมพูดเสมอนะเราไม่ได้ตัดสินใครถูกต้องไหมกรณีนี้อาจารย์เดชาเขาก็ต้องไปว่ากันไปกระบวนการยุติธรรมของเขาที่ออสเตรเลียถูกต้องไหมครับก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานต่างๆประจักษ์พยานอะไรก็แล้วแต่เขาไปตัดสินไม่ใช่เราตัดสินนะฮะข้อมูลต่างๆที่มันหลั่งไหลออกมาบอกนี้ก่อนนะครับฟังหูไว้หูเพราะจริงข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเยอะมากเหลือเกินเราพยายามให้ทีมงานกรองเพื่อที่จะเอาข้อมูลที่มาจากแหล่งทางการเท่านั้นนะฮะแล้วล่าสุดด้วยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันข้อมูลเก่าแล้วมันมีข้อมูลใหม่แล้วแต่ข้อมูลใหม่นั้นถูกกรองหรือยังผมยังไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอะไรที่ยังไม่ได้กรองเนี่ยเราก็พยายามจะไม่นำเสนอแต่ที่สำคัญอย่างกระเป๋าผ้าแบบเนี้ยคือมันเบานะครับแล้วตามข่าวนะตามข่าวที่เขาบอกว่ามี900 กรัมอย่างนี้เกือบกิโลนึงนั้นไม่เบานะครับกับกระเป๋าผ้าแบบนี้หนักถูกต้องไหมครับเราก็ไม่รู้นะว่าตอนที่เขาแพ็คแบบว่ามาตรวจทีละใบหรือเปล่าไม่มีใครรู้ถูกต้องไหมครับมันอยู่ที่ตัวเขาแหละใช่ไหมครับแต่อนุมานนะว่าเฮ้ยถ้ามันเอามาถือ2 อันมันต้องต่างกันแล้วอันนึงหนักกว่าเกือบกิโลนึงอ่ะอาจารย์ท่านในมุมของนักอาชญาวิทยามองตรงนี้ไงว่าเฮ้ยถ้าตรวจแล้วมันจะไม่รู้เลยเหรอมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับนั่นคือข้อที่1ข้อที่2คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ท่านรองเลขาธิการปปสก็พูดเช่นเดียวกันบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแอร์โฮสเตสขนยาเสพติดคล้ายๆลักษณะนี้มาก่อนแต่เคสนั้นเนี่ยสืบจากข่าวมีการข่าวถูกต้องไหมอาจารย์เดชาสุดท้ายเนี่ยบุกจับ
ที่ด่านประเทศไทย ครับ ตอนนี้คนนี้ยังอยู่ในเรือนจ ครับ ำถูกต้องไหมครับ ครับ สกัดกั้นแล้วปรากฏว่ามีการไปถามด้วยนะฮะบอกว่าเฮ้ยตกลงไอ้คนเนี้ยมันมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับคุณมีนาหรือเปล่าขบวนการนี้หรือเปล่า ปรากฏเขาบอกว่าเราเชื่อว่าเป็นขบวนการที่หาคำตอบในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถูกไปเถียงครับอยู่กับอาจารย์โต้งฮะอาจารย์เดชาและแน่นอนครูฝ้ายนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวทวนกันนิดนึงสั้นๆนะครับเมื่อวานนี้นะฮะท่านรองเลขาธิการปปสให้สัมภาษณ์นะครับบอกก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแอร์ที่ขนยาเสพติดคล้ายๆกับลักษณะของคุณมีนานะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าพอจับได้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำคือจับในประเทศไทยอยู่ด่านประเทศไทยนะฮะไม่ได้หลุดออกไปนะฮะมันก็เลยคำถามว่าไอ้เคสนี้ทำไมจับได้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ประเทศไทย ตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำนะครับคุณผู้ชมครับ แต่สุดท้ายมีการถามท่านเลขาธิการปปสนะสรุปแล้วเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับกรณีนี้หรือเปล่าฟังครับ มีหมายจับอยู่แล้ว อย่างเคสแอร์ที่ถูกจับก่อนหน้านี้ครับ น่าจะเป็นขบวนการเดียวไหมครับ เดียวกันกับที่คุณ ใช่ โดนนะครับ ใช่เราเชื่อว่าเป็นขบวนการเดียวกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่สามารถจะ identify ตัวที่อยู่ฝั่งนู้นได้นะครับแต่ครั้งนี้เรา identify ตัวได้ชัดเจนหมดแล้วกำลังประสานความร่วมมือระหว่างประเทศอยู่ แต่ไม่ใช่สายการบิน ขอบ ไท คุณ ยเนาะไม่ใช่การบินไทยแล้วท่านเนาะคนที่ถูกจับกุม รู้ได้ไงที่ใช่ ไม่ใช่การบินไทย แล้วยังอยู่ในประเทศไหม นี่ครับคือท่านเลขาธิการปปสนะฮะท่านพลตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะฮะให้ข้อมูลตรงนี้อาจารย์เดชามีข้อมูลไหมครับ มีข้อมูลเชิงลึก ครับ บ้างไหมครับ ครับคืออย่างนี้ ฮะ เราฟังเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอย่าง ครั ป บ ปสพูดเนี่ยเชื่อว่านั่นเป็นความเชื่อของเขานะนะข้อมูลในการสืบสวนเนี่ยไม่ว่าตำรวจหรือปปสก็จะพูดอย่างเงี้ยเวลาขึ้นศาลเนี่ยในฐานะเราเป็นทนายจำเลยคดียาเสพติดเนี่ยก็เราพอถามปุ๊บคุณมีหลักฐานไม่มี เพราะถ้าคุณมีหลักฐานคนนั้นเป็นคนนี้เอาคนนี้มาโยงไปโยงมาสรุปแล้วคุณไม่มีหลักฐานเลย มันเป็นความเชื่อเป็นข้อมูลด้านการสืบสวนสอบสวน สมมุติว่าคุณบอกว่าไอ้ที่ติดคุกอยู่เป็นแอร์เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องคดีนี้ก็คุณทำไมไม่ดำเนินคดีตั้งนานเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้อมูลการสืบสวนสอบสวนมันไม่ใช่พยานหลักฐานที่พิสูจน์ความผิดนะครับหรือรองเลขาธิการเนี่ยมาออกทีวีให้สัมภาษณ์1 2 3 1เป็นแอร์ได้รับการฝึกอบรมมาแล้วเพราะฉะนั้นพอทำผิดกฎระเบียบก็แสดงว่าขนยาเสพติดเข้าออสเตรเลียจะบ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่คุณจะไปในหลักกฎหมายอาญาทั่วโลกเขาบอกคุณจะไปสันนิษฐานว่าบุคคลใดกระทำความผิดอาญาไม่ได้เพราะหลักเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญทั่วโลกคือต้องสันนิษฐานว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์คุณไม่ใช่ไปสันนิษฐานว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกเรือนะได้รับการฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาทำแบบนี้แสดงว่าขนยาเข้าออสเตรเลียไม่ได้ครับอันนี้หลักรัฐธรรมนูญทั่วโลกกับหลักกฎหมายอาญาทั่วโลกออสเตรเลียเยอรมันไทยญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข่าวเนี่ยเราอย่าไปหลงทาง อันนั้นเป็นความเชื่อของปปสนะครับไปเคสนั้นก็บอกว่าคิดว่าโยงคิดนี้เอ้าคุณมีหลักฐานแล้วทำไมคุณไม่จับล่ะคุณรู้ตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อ2-3 วันไม่เกิน7 วันมีคนมาจ้างที่สำนักงานว่าความก็แบบนี้เหมือนกันครับนะครับก็ส่งยาแบบนี้เหมือนกันนะแต่ไปผ่านที่บริษัทขนส่งระหว่างประเทศแต่เขาฉลาดไงพนักงานขนส่งบริษัทขนส่งระหว่างประเทศเขาฉลาดเขาไหวทันเรียกปปสมากรีดเลยจับได้ครับเนี่ยก็ลูกความผมอยู่ในคุกอ่ะนะลูกจ้างของบริษัทขนส่งระหว่างประเทศเขาฉลาดไงเขาไม่เหมือนการท่าไงอันนั้นเราไม่รู้เขามีไหวพริบกับบริษัทระหว่างประเทศก็ผมทำคดีอยู่ไม่เกิน7 วันเองไง ที่ผ่านมานี่ฮะ ครับ สดๆร้อนๆเลยเหรอ มีอยู่หลักฐานอยู่เนี่ยแล้วไอ้พฤติการในการทำแบบนี้ก็เหมือนกันเนี่ยผ่าน Facebook ไลน์ปลอมอะไรเหมือนกันแต่ว่าไอ้คดีไอ้ที่ผมรับผิดชอบมีการปลอมเอกสารประกอบ เช่นปลอมบัตรประชาชนปลอมใบขับขี่เนี่ยปปสทำไมไม่พูดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การตรวจสอบอะไรต่างเจ้าที่บริษัทเนี่ยขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยเขามีไหวพริบไงเพราะฉะนั้นการท่าต้องไปปรับปรุงเขาสามารถรู้เลยแบบนี้อะไรยังไงเพราะฉะนั้นการตั้งข้อสังเกตได้นะแรกทำผิดกฎแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาจะมีรายได้เสริมแล้วเขาต้องค้ายาคุณไปสันนิษฐานแล้วเขาติดคุกได้ไงล่ะหลักทั่วโลกไม่มีใครเขาทำหรอกครับนะครับแล้วก็อีกอันเดี๋ยวบอกสันนิษฐานว่าอะไรเนี่ยไปรับงานจากคนที่ไม่รู้จักเอ้าก็เขารับหิ้วจะไปรับกับคนรู้จักทำไมนะก็เหมือนผมเนี่ยผมอยู่ในกลุ่มหิ้วรับหิ้วเฮ้ยรับเฉพาะคนรู้จักจะบ้าหรือไงอ่ะเขาก็ต้องรับจากคนไม่รู้จัก
แนวคำพิพากษาของศาลฎีกาก็บอกนะรับกับคนไม่รู้จักถ้าคนไม่รู้จักก็ยิ่งมีโอกาสหลุดคดีดิเพราะว่าจะไปสมคบกับใครเนี่ยเพราะมันไม่รู้จักกันไงยิ่งหลุดง่ายอีกถ้าอย่างนี้มาดูภาพนี้ก่อนมาดูภาพคนที่เอากล่องเนี้ยที่มีไอ้กระเป๋าช้างเนี่ยมาวางที่คอนโดของน้องเม็ดเนี่ยนี่คือคนที่มาส่งของอ่ะครับแล้วผมมีข้อมูลลึกกว่านั้นอีกเดี๋ยวอาจารย์เดชาข้อมูลลึกกว่านั้นเหรอ ลึกกว่านั้นอีกไอ้คนนี้เลยอาจารย์โต้งอย่างนี้น่าสงสัยไหมคนมาส่งของก็แต่งอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่าสงสัยนะครับอันนี้มันดูทรงว่าจะรู้จักกันไหมต้องอันดับแรกต้องนี้นะครับต้องดูว่าน้องเขาเนี่ยรู้ไหมว่าคนที่มาส่งเนี่ยมาด้วยชุดแบบนี้อาจจะไม่รู้เขารู้ไหมนะครับอาจจะไม่รู้นะครับหรือเปล่าใช่ครับกับ2คือการสนทนาที่เขาติดต่อเพื่อจะเอาคนเอาของมาส่งเนี่ยเป็นการสนทนาแบบยังไงแบบเช่นเป็นอวตารมาไหมหรือตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาส่งของโดยเฉพาะนะครับโอเคอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ฮะเราไปช่องทางออนไลน์ก่อนนะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะฮะอาจารย์เดชาบอกมีข้อมูลลึกกว่านั้นอยากรู้ว่าคืออะไรข้อมูลลึกกว่านั้นคืออะไรนะครับครูฝ้ายครับถามตรงไปตรงมาครับแอร์โฮสเตสเขาได้สิทธิ์ในการโหลดกระเป๋าน้ำหนักเท่าไหร่มากกว่าคนประชาชนคนธรรมดาหรือเปล่าเอางี้ยังไม่ต้องตอบไปตอบในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับไปตอนนี้เลยนะฮะออนไลน์ของเรานะครับสแกน QR Code นะครับขอบคุณทุกท่านหน้าจอก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับครูฝ้ายสอนแอร์นะฮะเป็นผู้อำนวยการสถาบันเตรียมแอร์โฮสเตสครูอะคาเดมี่นะครับคุณณรนาธีรวรนะครับแล้วก็แน่นอนฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับทนายความชื่อดังของประเทศไทยที่มีคนบอกว่าอาจารย์น่าจะหิ้ววายอย่างเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็แน่นอนฮะรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับอาจารย์โต้งเป็นนักอาชญาวิทยานะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้เรากำลังพูดถึงกรณีของแอร์โฮสเตสสาวผมถามจริงๆเหอะไอ้แบบนี้ไม่หนักใช่ไหมครับเบาค่ะเบาใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมุติผมเกิดเอาขวดน้ำจริงๆอันนี้น่าจะประมาณสัก250มิลลิลิตรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทีมงานเพราะเราดึงสลากออกนะครับแต่ประมาณ100เท่าไหร่300ถึงก็บอก300เอาแค่นี้ไม่ต้องถึง900 กรัมหรอกก็รู้ว่าไม่ใช่ถุงเปล่าอ่ะผิดปกติใช่เวลาถ้าคนจะรับหิ้วจริงๆผมรู้ว่าคุณไม่เคยรับหิ้วหรอกแต่ว่าถ้าคุณต้องสาบานก่อนแต่ถ้าจะรับหิ้วจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ยจะตรวจไหมอ่ะคุณจะตรวจไหมคุณจะตรวจไหมของเขิงอ่ะผมรู้ว่าคุณไม่เคยรับหิ้วหรอกแต่ว่าถ้ารับหิ้วอ่ะถ้าคุณรับหิ้วอ่ะตรวจไหมก็ต้องตรวจตามเซนก็ต้องตรวจอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าจะถ้าสมมติว่าดูแล้วแบบมันมีเยอะ12ใบอ่ะก็สุ่มเหรอไม่แน่ใจว่าน้องเขาแบบอาจจะสุ่มหรือเปล่าแล้วแบบไม่เจออันที่หนักหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอ๋อกระเป๋าโอเคอย่างนี้ดู2-3ใบสมมุตินะอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยทำเราไม่ทำอยู่แล้วมันเป็นเรื่องผิดกฎค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมเนี่ยอ้าวก็มันเป็นเรื่องผิดกฎนะฮะโอเคถูกครับแหมคุณก็ดีแล้วสมกับเป็นครูนะฮะคุณผู้ชมครับแต่อาจารย์ตุ้งอันนี้แค่ขวดเดียว300นะ300มิลลิลิตรก็ประมาณ300 กรัมบวกลบนะฮะนี่แค่ขวดเดียวนะครับถือแล้วก็ทราบว่ามีน้ำหนักถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็น3ขวดคือ900ก็คืออย่างที่เขาบอกเขาไปเจออาจารย์เดชครับแล้วยังไงอ่ะมันมีขวดแล้วเป็นไงไม่ผมแค่สงสัยว่าถ้ามีการตรวจไม่ถ้าเราติดตามข่าวใกล้ชิดเนี่ยเวลาเปิดเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ไปเจอยาเสพติดนะถูกไงแต่น้ำหนักไงแต่ถ้าสมมติ12ใบหนักเท่ากันเพราะว่าแต่นี่เขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่เห็นจะมีอะไรว่าเขาจะต้องรู้ว่าเรื่องยาเสพติดเลยเพราะว่ามันมีการจัดทำช่องพิเศษทุกซ่อนเพราะนั้นมันหนักหรือเบาผมว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่สาระเพราะไม่ใช่เปิดเข้าไปแล้วเห็นเลยผมเชื่อว่าทางศุลกากรและตำรวจที่ออสเตรเลียเขาก็ต้องเข้าไปดูว่ามีลายพิมพ์นิ้วมือไปโดนไอ้พวกยาเยอะอะไรหรือเปล่า100%นะครับตะกี้ลืมไปเลยประเด็นสำคัญเลยที่คนเอาอะไร
เอาไรเดอร์เอาของไปส่งอะ เอาขึ้นไปอีกทีนึงเอา ไป ขึ้ ไหน อีกที แล้วสำคัญเลย อันนี้ ผมมีข่าวมานะ นี่ที่อาจารย์เดชาบอกว่ามีข้อมูล ใช่ เชิงลึกใช่ไหมฮะ ใช่ เอางี้เอาภาพขึ้นมานี่คือภาพที่ เขามีการเผยแพร่แล้วบอกว่าคนนี้แหละ คนนี้แหละครับที่เอากล่อง เอาของมาส่ง เข้าใจว่าในนั้นน่ะก็คือกระเป๋า 12 ใบ ครับ แล้วเอามาส่งแล้วก็ปิดฮุดอย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยซึ่งมันผิดปกติวิสัยของการเป็นไรเดอร์หรือเปล่านี่มันไม่ใช่หน้าหนาวแล้วเราก็ไม่ได้อยู่เมืองหนาวใช่ไหมฮะมันก็เลยสงสัยนิดนึง ถามผมเดี๋ยวพี่ตอบ ผมถามอยู่แล้วอาจารย์เดชายังไง ถาม ข้อมูล ว่าไง เชิงลึกมา ถามมาเลย เอาเชิงลึกอะไรบ้างฮะที่บอกมีข้อมูลเชิงลึก ก็เขาจะแต่งตัวไงก็เรื่องเขาแล้วเกี่ยวอะไรกับน้องมีนา มันเกี่ยวอะไรเขาเพราะเขาไม่เคยรู้จักใครเลยข้อที่จริงรองเลขาก็บอกเขาไม่เคยรู้จักใครเลยเขาจะแต่งตัวไงแล้วไปเกี่ยวอะไรกับน้องมีนาล่ะก็เขาไม่เคยรู้จักกันไงข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยไอ้วันที่เขาเอาของมาส่งเนี่ยน้องเขาไม่ได้มารับเองนะ ถูก เพราะว่าหลักของการค้ายาเสพติดเนี่ยผมถามเนี่ยพี่ชายผมพลตำรวจโทวีรัตน์เรวัตเนี่ยตอนนี้พี่ผมแล้วนะ ทำไมตอนแรกยังทะเลาะกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พี่ชายแล้ว อ๋อพี่ชายแล้วโอเค แกบอกว่าแกเป็นผู้บัญชาการตำรวจปปสเนี่ยแกบอกว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าเขารู้กันเนี่ยเขาต้องมารับเอง อ๋อคือพฤติการตรงนี้มันต้องมี อันนี้พี่เรวัตแกบอกนะ ถ้าขัดใจก็เดี๋ยวแกก็ยิงเอา โอเค ยิงผม ไม่เป็นไร นะครับ ก็คือ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารับเอง ต้องมารับเอง ก็ถ้าเกิดเขารู้ก็ต้องมารับเอง ก็แสดงว่านี่ก็เป็นน้ำหนักเพิ่มเติมให้กับคุณมีนาเสีย ก็แน่นอนนี่ที่ผมได้มาเนี่ยแบบนี้น่ะเนี่ยก็ถ้ามันเป็นยาเนี่ยเขาต้องมารับเองเขาคงไม่ไว้วางใจมาฝากไว้เดี๋ยวอะไรอย่างนี้เห็นไหม อันนี้คืออั อันนี้ผมได้มา ได้ข้อมูลมา ครับ นักอาชญาวิทยาดีกว่า วิเคราะห์หน่อยครับว่าสิ่งที่อาจารย์เดชาพูดนี่คือ มันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนยังไง ก็น่าจะขออนุญาตขยายความท่านอาจารย์เดชาที่บอกหมายความว่า ถ้าน้องเขารู้ว่าเป็นเฮโรอีนที่มีการซุกซ่อนมาในกระเป๋าเนี่ยเพื่อความมั่นใจจริงเขาต้องมารับด้วยตัวเอง จากคนที่มาส่งถูกไหมครับหรือก็ทำเป็นเนียนๆไป เพราะการมารับด้วยตัวเองก็จะปรากฏภาพจากกล้อง เพราะคอนโดต้องมีกล้องอยู่แล้ว ก็เสียต้องมารับตัวเอง ก็จะดูผิดปกติอีกเพราะในเมื่อของทุกอย่างก่อนหน้านี้คุณมารับคุณไม่ได้มารับด้วยตัวเอง ก็มีคนมารับให้ก็มองได้สองมุมใช่ไหมครับพี่ทินแต่แล้วก็ตามเนี่ยเวลาพฤติการในการที่ได้ของมาแล้วเนี่ยไปแพ็คเนี่ยผมว่าตัวนี้สำคัญเราต้องดูว่ากระเป๋าที่มาเนี่ยมาทั้ง12ใบด้วยกันนี้ไหมแล้วใส่ในกระเป๋าเนี่ยเวลาเราสังเกตดูเวลาจัดกระเป๋าเดินทางครับพี่ทินเราจะต้องรูช่องให้พอดีถูกไหมครับเพราะเนื่องจากข้อจำกัดของขนาดกระเป๋าข้อจำกัดด้านน้ำหนักผมเชื่อว่าอยู่ดีจะเอาทั้งถุงกระเป๋าผ้าทั้ง12ใบวางลงไปเลยเนี่ยมันก็จะมีความหนาเกิดขึ้นถูกไหมครับมันน่าอาจจะต้องแยกใช่เพื่อจะใส่ตรงนั้นตรงนี้เหมือนบางทีเราจะเอาเสื้อยืดบ้างครับใส่ก็ต้องมาม้วนใส่ไว้ตรงนี้ตรงนี้ฉะนั้นก็จะวกกลับมาประเด็นที่พี่ทินถามว่าแล้วกระเป๋าเวลาหยิบแต่ละใบออกมาเนี่ยรู้น้ำหนักไหมหรือพอดีมีรายการเมื่อวานผมไปมานะครับเขามีการทดลองโดยการที่เอาถุงแป้งจริงเลยครับพี่แป้งจริงใส่ซีลเข้าไปในกระเป๋าแบบอย่างเงี้ยย่ามโดยที่ไม่บอกมาก่อนแล้วก็มากรีดกันในรายการคุณกายนะครับปรากฏว่าตอนมาหยิบออกมาเนี่ยตอนก่อนจะเข้ารายการผมก็ลองหยิบดูแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผิดปกติเพราะจับแล้วเนี่ยเหมือนมีพลาสติกอยู่ข้างในถุงแต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับจนกระทั่งมีการมากรีดกระเป๋านะครับแล้วก็เห็นว่ามีแป้งจริงนะก็เทียบเคียงกับของน้องเช่นกันว่าเวลาจับเนี่ยกระเป๋าแต่ละใบเนี่ยในเมื่อตอนนั้นมีเฮโรอีนมีน้ำหนักนะครับแล้วก็มีใส่พลาสติกอยู่ในการจับกระเป๋าแต่ละใบเวลามาแพ็คเนี่ยตรงนี้ต้องมาดูด้วยว่าเขาแพ็คอย่างไงนะครับทีนี้ตัดภาพกลับมาที่แอร์โฮสเตสครูฝ้ายครับเอาถามแบบตรงไปตรงมาน้ำหนักที่ได้สำหรับการโหลดกระเป๋าสำหรับพวกที่เป็นครูใช่ไหมฮะเป็นลูกเรือกัปตันอะไรพวกนี้มันจะมีน้ำหนักมากกว่าชาวบ้านปกติทั่วไปหรือเปล่าครับจริงๆแล้วกฎระเบียบของสายการบินก็คือให้ไม่เกินที่20กิโลค่ะสำหรับลูกเรือ1คนแต่ว่าก็อาจจะมีการบวกลบนิดหน่อยได้ค่ะแต่ทีนี้จากเมื่อกี้ที่อาจารย์ต้งพูดว่าจะต้องมีการกระจายของใช่ไหมคะสืบเนื่องจากว่ามีสัมภาระของตัวเองด้วยใช่ไหมถ้าเราดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้เอาขึ้นมาเนี่ยที่พุทธสีน้ำเงินอ่ะเราอนุมานเอานะอาจารย์เดชาอาจารย์โต้งคุณฝ้ายเราเข้าใจว่าภาพนี้ไอ้กล่องที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นกล่องที่มีไอ้กระเป๋า12ใบอยู่ในนี้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแพ็คใส่กระเป๋าคงไม่ใช่มันอาจจะต้องคลี่ออกมาใช่ไหมคุณฝ้ายต่อเลยคือต้องอย่าลืมว่าการบินไทยเนี่ยเขาบินจากแบงคอกไปที่เมลเบิร์นแล้วก็คือจบอย่างครูฝ้ายอยู่สายการบินหนึ่งมาอันนี้คือบินไปวันออกไปครั้งหนึ่งเนี่ยบินหลายวันฉะนั้นก็จะมีสัมภาระตัวเองเยอะแต่อันเนี้ยแค่แบงคอกไปเมลเบิร์นแล้วก็เมลเบิร์นกลับ
แบงคอก ฉะนั้นก็คงจะมีเสื้อผ้าแค่ชุดเดียวในการออกไปทานข้าวนะคะดังนั้นพื้นที่ว่างเขาเยอะอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าสายการบินให้น้ำหนัก 20 กิโล personal belonging ของตัวเองก็มีเพียงแค่ไม่เท่าไหร่ มันเป็นของใช้ส่วนตัว ใช่ เขาต้องดูด้วยว่าไปแค่ไหนนานแค่ไหนอะไรยังไงแล้ว คือแพทเทิร์นของเขามันแค่นี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปแล้วก็ต้องกลับ อ่าฮะ ซึ่งแตกต่างจากสายการบินที่ครูฝ้ายเคยอยู่ที่เป็นสายการบินต่างชาติ อันนั้นน่ะคือบินหลายประเทศแล้วถึงค่อยกลับไทยไง นึกออกไหมฮะ ก็คือไปที10 วันอย่างนี้ แล้วถึงค่อยกลับไทย เพราะฉะนั้นสัมภาระจะเยอะ สัมภาระจะเยอะ แต่อันเนี้ยสัมภาระน้อย ฉะนั้นเขาก็เลยมีสเปซเยอะ ดังนั้นการที่เขาจะรับหิ้ว ซึ่งจะมาทำให้กระทบกับน้ำหนักของที่สายการบินอนุญาต อันเนี้ยน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แสดงเขาต้องคิดคำนวณมาอยู่แล้วว่าประมาณนี้แหละไม่เกิน ใช่ใช่เพราะว่าเขาให้คนละ 20 การบินไทยให้ 20 ค่ะสำหรับลูกเรือ โอเค แต่ต้องมีแกะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูก็ต้องมีแกะแล้วมาวางอ่ะ ก็ถ้าจากที่ประสบการณ์ที่เคยเป็นแอร์มาเนาะถ้าวางอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้สงสัยได้ว่าทำไมของเยอะจังทำไมมันเหมือนกันหมดเลยก็ต้องกระจายของนิดนึง ไอ้ตรงนี้แหละที่คนสงสัย คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาแพ็คยังไงเนาะ แต่มันก็เฮ้ยแล้วมันไม่เอ๊ะบ้างเลยเหรอวะไอ้ใบนี้มันหนักกว่าชาวบ้านเขาอะ ก็อาจจะไม่ได้ตรวจทุกอันหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมอาจารย์ก็เป็นไปได้เนาะทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด ครับ ถูกต้องไหมครับ แต่ทราบเหมือนกับมีอยู่แค่2ใบใช่ไหมครับจาก12ใบที่มีการตรวจพบ ใช่ครับใช่ครับที่ข้อมูลตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆอาจารย์เดชาบอกว่าไอ้ภาพคนนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแสดงว่ากำลังจะบอกว่าน้ำหนักที่คุณมีนาไม่รู้ ครับ แล้วน้ำหนักที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในกระบวนการเนี่ยมันมีสูงมากกว่า สูงเพราะเขาไม่รู้จักใครเลยนี่นะคำพิพากษาศาลฎีกาไทยยังบอกในเรื่องคดีแบบรับฝากอ่ะยิ่งเขาไม่รู้จักกับใครเลย แล้วคุณจะบอกว่าเขาไปวางแผนกันมาสมคบกันยังไงอ่ะมันก็ข้อที่จริงก็ยุติแล้วเขาไม่รู้จักใคร เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันจะทำตัวแปลกประหลาดยังไงก็เรื่องของมันมันจะเกี่ยวอะไรกับน้องเขาล่ะเพราะฉะนั้นเวลาคดีอาญาเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหา โจทย์กล่าวอ้างก็ต้องนำสืบว่าเขารู้เหมือนรับของโจรเนี่ยผมเนี่ยเอาไปขายเนี่ยคุณรับของโจรคุณโดนฟ้อง ผมไปขายคุณนะครับเวลาคุณโดนฟ้องก็ต้องสืบได้ว่าคุณรู้ไงคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้คิดว่านี่ผมไม่ได้ขโมยมาดูแล้วถ้าทางเป็นคนมีตังค์ความจริงอาจจะถังแตกก็ได้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นถึงแม้คุณจะรับของโจรแต่คุณก็ไม่มีความผิดเพราะคุณไม่รู้ไง นั่นผมถามนิดนึงแสดงว่าภาพเนี่ยอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญอีกอันนึงสำหรับการสู้คดีของคุณมีนาที่ออสเตรเลียใช่หรือไม่ใช่ครับก็เป็นประโยชน์ไงแล้วถ้าที่ผมทราบมาก็ลองไปถามรองเลขาดิว่าน้องเขามารับไหมนะเท่าที่ผมถามพี่เรวัตเนี่ยแกก็บอกว่ายาเสพติดเนี่ยจำนวนมากอะไรส่งออกพวกเนี้ยถ้าเขาร่วมกระทำความผิดเขาต้องมารับเองมันมีคดีไหนลองไปถามตำรวจยาเสพติดนะว่าเนี่ยให้คนอื่นมาหรือมาฝากอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกของกลางมันต้อง10 กว่าล้าน โอเคถ้าอย่างนี้เราละคุณมีนาไว้ก่อนนะครับแสดงว่าคนนี้ดูท่าทางประหลาดคนนี้น่าจะอยู่ในกระบวนการด้วยใช่หรือไม่ ก็ใช่เนี่ยน่าจะเป็นไปได้มีเป็นไปได้ไงแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องก็นะเขาน้องก็ไม่รู้จักไงเพราะตอนนี้ก่อนหน้านี้นะฮะคุณผู้ชมมันมีข่าวมานะครูฝ้ายอาจารย์โต้งคือบอกว่าไรเดอร์เข้ามาเจอแล้วปรากฏว่ามันคนละคนเขาบอกเฮ้ยคนที่เราตามหาไม่ใช่คนนี้สำโรงอีกคนนึงอันนั้นอยู่สำโรงมั้งรู้สึกอ่ะคนนั้นมาแสดงความบริสุทธิ์ใจไปมาไม่ใช่คือเขาต้องตามหาคนนี้อยู่แต่ผมก็เชื่อว่าตอนนี้ตำรวจน่าจะรู้แล้วล่ะครับรู้แล้วว่าเป็นใครรู้เครือข่ายแล้วก็ประกาศด้วยนะครับว่าไรเดอร์เนี่ยไอคนที่ใส่ฮุดนี่แหละฮะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะก็ไปพบเจ้าหน้าที่นะแต่ผมบอกอะไรอย่างไหมบอกฮะจับไม่ได้หรอกถ้ารู้แล้วมันใครก็ไปจับมาพูดทำไมล่ะมันผิดหลักการสืบสวนสอบสวนไงคือผมก็เป็นสำนักงานนักสืบนะถ้าผมจะจับใครผมไม่มานั่งมาแหกปากอะไรนี่พุ่งตรงนะเขาก็หนีไปหมดดิมามอบตัวเธออะไรต่างๆโถแสดงว่าอันนี้เขาประกาศกันนะผมก็นั่นสิแสดงว่าคุณจับไม่ได้จับถ้าคุณรู้แล้วคุณก็ไปจับสิครับนะต้องพูดแล้วทำ plus อาจารย์ต้องมีข้อไหนครับผมไม่รู้จะไปยังไงครับคุณรู้หมดต้นทางปลายทางแล้วคุณไม่จับนะคุณปล่อยไว้ทำไมล่ะไม่ต้องพูดจับเลยมันพูดแล้วทำ หรือจิตวิทยามันมีหรือว่าเขารู้อยู่แล้วเขาเตรียมจับอยู่แล้วเพียงแต่แค่บอกออกไปให้ตายใจอย่างนี้ได้ไหมครับก็จริงๆแล้วเป็นไปได้ทุกมุมนะครับแต่ในหลายเคสนะครับที่คนร้ายเองพลางตัวทั้งเนี่ยใส่ฮู้ดมาอย่างนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเป็นรถโจรกรรมมาไม่ใช่ก่อเหตุด้วยตำรวจจับได้เลยครับเช่นผมเลยเชื่อว่าเคสอย่างเงี้ยก็ผมว่าจะตามได้ครับตอนนี้ตำรวจคงมีข้อมูลเยอะพอสมควรแล้วแหละแต่เวลาการทำงานแบบอย่างเงี้ยเรื่องเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยเขาจะพูดให้น้อยนะครับตำรวจที่ทำงานดีเรื่องพวกนี้จะต้องพูดน้อยนะครับพูดน้อยต่อยหนักพูดน้อยแล้วจับเลยนะครับโอเคทำมากกว่าพูด
ส่วนใหญ่พูดแล้วจะจับไม่ได้เหมือนโกงข้อสอบยังจับใครไม่ได้เลย อาจารย์เดย์นี่หาเรื่องให้ผมตลอดเวลาเลย มันเรื่องจริงไม่ผิดหรอกเพื่อประโยชน์สาธารณะ โอเค คือผมเชื่อว่าเขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นต้นทางปลายทางเขาก็พูดไปเรื่อยปลายทางชื่อนี้อะไรไปเรื่อยถ้าเขารู้เขาจับไปแล้วเขาจะปล่อยไว้ทำไมเรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้ หรือเขาอาจจะแบบว่าสับขาหลอกก็ได้ เชื่อผม ได้ ไม่มีแล้วนะ เอา ครับ เอาอย่างนี้คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละท่านนะครับ ครับ จะตอบจะไม่ตอบก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยที่เราวิเคราะห์กันณเวลานี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ก็ได้นะครับ แต่ณเวลาที่เราคุยกันตอนนี้ 16:42 นาทีเนี่ยของวันที่ 2 กรกฎาคม 2569 นะครับบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ ให้น้ำหนักกับการที่เขาไม่รู้และเป็นแพะจริง ๆ กับเขารู้ก็คือจะรู้ยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่เขารู้และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอาจารย์เดชาให้น้ำหนักขนาดไหน คือผมให้ เอาเขาไม่ใช่ส่วนตัวนะไม่มีผิดไม่มีถูกเพียงแต่ว่า เป็นเรื่องส่วนตัวผมในฐานะประกอบวิชาชีพกฎหมายมาเคยทำคดียาเสพติดมา แล้วก็ศึกษาคำพิพากษาเนี่ยแล้วดูจากข่าวพฤติการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าน้องเขาไม่รู้ โอเคเชื่อว่าน้อง เชื่อว่าน้องเขาไม่รู้ โอเค ภาระการพิสูจน์อยู่กับอัยการต้องพิสูจน์ให้ได้ โอเค ว่าเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยโดยทั่วไปเขาเอาโทรศัพท์ไปก็ดูดเรียกเซเลบาย ครับ ดูดมา มันก็จะรู้แล้วว่าไอการติดต่อ คุยกัน สื่อสารอะไรยังไงใคร ผมเชื่อว่าไม่มีข้อมูล ผมเชื่อเลย โอเค ถ้ามีป่านนี้ก็เอามาสร้างภาพหาแสงกันเต็มไปหมดแล้วนี่พุ่งตรงเลยนะ ผมเป็นคนอยู่โซเชียลตรงไปตรงมา ป่านนี้ก็เอามาปริ้นโชว์กันแล้วป่านนี้โอ้โหนี่ติดต่อคนนั้นคนนี้อะไร ป่านนี้ท่านนายกแถลงแล้วเข้าใจไหมไม่มีหรอกนะไปบ้านพะเยาก็ไม่มีจนนะครับแล้วก็แซะไปแซะมาก็ไปเกี่ยวอะไรกับที่พะเยาอีกจนผู้การจะต้อง มาแจ้งความ แจ้งความจับประชาชนอีกแทนที่ไปจับคนค้ายาเนี่ยผมเชื่อเนี่ยเขาเอาเซเลบายดูดเนี่ยนะไม่มีอะไร โอเค ผมเชื่อไม่มีหลักฐาน อันนี้คือความเชื่อนะความเชื่อของ ซึ่งมันน่าจะเป็นความจริง โอเค แล้วก็ผมก็ไม่เชื่อว่าจะไปจับอะไรไอ้ที่เขาว่าต้นทางปลายทางรู้ตัวแล้วอะไรผมไม่เชื่อ เพราะว่าคดีที่ผมทำเนี่ยลักษณะคล้ายๆเนี่ยนะ โอเค วิธีการมันเนี่ยมันปลอมใบขับขี่ปลอมบัตรปลอมอะไรหมดทุกอย่าง ฮะ แล้วก็ใช้ลายปลอม ฮะ พอติดต่อค้าขายเนี่ยส่งไปออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ทำไงหรือเปล่า ครับ นี่ผมเล่าให้ฟังเลยเรื่องคดีนะ ฮะ นะมันซื้อโทรศัพท์เนี่ยที่ติดต่อกันเนี่ยซื้อเลยนะครับ เพื่อไปทำลายทิ้งอ่ะ อืม ซื้อเลยอ่ะมันจะไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่อ่ะแล้วคุณจะไปไล่ตามเติมอะไรมันมาไม่รู้กี่ต่อนะครับเท่าที่ผมถามมาจากตำรวจเนี่ยบางทีไอ้คนนี้ส่งแล้วใช่ไหมไม่สำเร็จก็ไปคนนู้นส่งมันไม่รู้กี่ทอดกี่อะไร คุณจะไปเชื่อมอะไรยังไงอ่ะมันเหลือแต่ว่าความเชื่อของคุณอ่ะไอ้คนนั้นเป็นคนนี้ไอ้คนนี้เป็นคนนั้นอะไรเงี้ยคุณก็เชื่อมไปเรื่อยแต่คุณไม่มีหลักฐานไงเป็นความเชื่อก็อย่างที่ผมบอกหลักกฎหมายอาญาทั่วโลกเนี่ยคุณจะไปสันนิษฐานว่าคนนั้นทำผิดไอ้คนนี้เป็นพวกเดียวกันไม่ได้หรอกครับ ต้องเอาหลักฐานมา ใช่ มันต้องแบบเขาเรียกอะไร ถ้าพูดภาษาฝรั่งเขาเรียก standard of proof มาตรฐานการพิสูจน์เนี่ย โทษจำคุก 50 ปีคดีนี้ ตกลง50 ปีเหรอฮะ ที่25บวก25ไงสองกระทงไง โอเค ผมเข้าใจว่าน่าจะแม็กซ์สูงสุด25 ไม่ ปี นำเข้า 25 แล้วก็ครอบครองผู้จำหน่ายอะไรเข้าอีก25ของไทยแค่ 15เองนะ มากกว่าเรา10 ปี เพราะฉะนั้นโทษมันหนักเนี่ย standard of proof หรือมาตรฐานการพิสูจน์เนี่ยมันต้องสิ้นสงสัยเลยนะเขาอาจจะรู้ก็ไม่ได้ไม่รู้แล้วคุณไปเอาก็ไปขังไว้25 ปี คุณคิดว่าเป็นไง หลักกฎหมายทั่วโลกเนี่ยเขาบอกปล่อยคนผิดเป็นร้อยเป็นพันคนดีกว่าไปลงโทษคนที่ว่าไม่ได้ทำความผิดนะครับอันนี้หลักทั่วโลกนะ โอเค นี่คือมุมอาจารย์เดชาคิดว่านะตอนนี้ว่าน่าจะไม่เกี่ยวข้องนี่คือ น่าจะความเชื่อผม นักอาชญาวิทยามองไงครับณตอนนี้นะณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่นะครับซึ่งอาจจะมีข้อมูลหลั่งไหลออกมาในอนาคตเราไม่ว่ากันเอาตอนนี้ คือเนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ค่อนข้างจำกัดหลายประเด็นนะครับพี่ทินเพราะว่าหนึ่งคือตัวของคุณมีนาเองเนี่ยน้องเขาเนี่ยถูกจับกลุ่มที่ออสเตรเลียเพราะฉะนั้นหมายความว่าโทรศัพท์ก็อยู่กับน้องเขาตำรวจเอาไปเช็คแล้วออสเตรเลียและผมเชื่อว่าเขาน่าจะอาจจะยังไม่ได้แชร์ข้อมูลกับตำรวจไทยเพราะอยู่ระหว่างการสืบสวนของเขาอยู่พอเขาพูดง่ายเขาก็ไม่แน่ใจว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างเพราะเขาส่งตัวแทนมาที่นี่นะอันนั้นคือการคุยแบบเปิดหน้าส่วนหนึ่งแต่การสืบในเชิงลึกเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เขาดำเนินการอยู่สองคือเขาต้องตรวจเช่นการผ่าไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปดูเฮโรอีนที่มีการซุกซ่อนอยู่เนี่ยลายนิ้วมือของน้องมีไหม DNA ของน้องมีไหมตรงที่ถุงที่มีการซ่อนอยู่เนี่ยถ้ามีแสดงว่าร่วมในกระบวนการอาจจะไปจับแต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่มีประการต่อมาดูจากฐานะทางการใช้ชีวิตของน้องนะครับสภาพทางครอบครัวด้วยเนี่ยนะครับฐานะทางการเงินที่มีการเผยแพร่ผ่านเจ้าที่ของรัฐออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าน้องอาจจะรับหิ้ว
เพื่อต้องการหวังเงินค่าตอบแทน แต่ไม่ได้อยู่ในขบวนการเครือข่ายยาเสพติดแต่ถามว่าน้องรู้ไหมว่าเสี่ยงผมรู้ว่าน้องรู้นะว่าเสี่ยงแต่อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยอันสำคัญมากๆนะครับพี่ทินเป็นไรทุกทีฮะไม่เป็นไรเนี่ยนิดนึงไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็เป็นไรทุกทีก็คือแบบอย่างเงี้ยเป็นอุทาหรณ์ว่าเพราะฉะนั้นเวลามามีคนติดต่อมาแบบนี้หรือมีของมาฝากอะไรเงี้ยเราต้องพึงสังวรไว้เสมอว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับก็วกกลับมาที่พี่ทินถามด้วยข้อมูลณขณะนี้นะครับ ณขณะนี้ที่เราได้รับอยู่จากข้อมูลที่รับก็เชื่อว่าน้องน่าจะได้รับการว่าจ้างมาให้หิ้วไปเท่านั้นแต่ไม่มีเครือข่ายอยู่ร่วมในเครือข่ายยาเสพติดแต่ข้อมูลผมเชิงลึกผมไม่มีไงต้องอธิบายได้แค่นี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือความเชื่อจากมุมมองของแขกรับเชิญของทั้งสองท่านตอนนี้นะฮะอาจารย์เดชากับอาจารย์โต้งณตอนนี้ข้อมูลเท่าที่เรามีนะครับแต่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้เป็นการตัดสินสุดท้ายเนี่ยคือมันอยู่ที่กระบวนการของเขาแล้วก็หลักฐานต่างๆที่จะขึ้นสู่ชั้นศาลในเดือนกันยายนอันนั้นเอาไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราดูจากรูปการตรงนี้นะครับนี่คือทั้งสองท่านคิดเห็นประมาณนี้ณตอนนี้ณเวลานี้นะครับครูฝ้ายครับออสเตรเลียอยากแสดงความคิดเห็นนี้ไหมฮะในมุมของจริงๆที่เป็นอดีตแอร์เนี่ยมันมีแชทที่หลุดออกมาว่ามีคนอื่นก็โดนแชทนี้เหมือนกันว่าจะรับไหมซึ่งมันเป็นข้อมูลข้อความเดียวกันนะคะแพทเทิร์นเดียวกันใช่ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตกเป็นเหยื่อมากกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะมีแชทแบบเนี้ยไปอยู่กับคนอื่นได้ยังไงที่เขาก็โดนเหมือนกันแต่ว่าเขาปฏิเสธที่จะรับครูฝ้ายต้องมีพรรคพวกแหละกลุ่มหิ้วของต้องมีพรรคพวกต้องรู้ข้อมูลอะไรเขาคุยกันยังไงในวงการของคุณนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ได้หรือรู้จักคนที่เพื่อนคนนี้เคยอยู่ในกลุ่มหรืออะไรเขาคุยกันยังไงนะตอนนี้เกี่ยวกับเคสเนี่ยครับก็คือมีข้อมูลอะไรบ้างไหมที่พอจะแบบทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยรูปการมันน่าจะเป็นคือคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นเหยื่อที่โดนให้ทำโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีกลุ่มนี้แล้วคนเนี้ยแป้งที่ชื่อว่าแป้งเนี่ยก็เข้าไปโพสต์ในกลุ่มนี้เช่นกันว่าจะมีใครรับหิ้วไหมซึ่งก็เป็นถุงผ้าแบบนี้เหมือนกันนะคะส่วนตัวก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการมากกว่าแล้วก็เป็นความโชคร้ายที่แบบว่าเขาดันเจอสิ่งนี้ในกระเป๋าของเขาออสเตรเลียเคยบินไปไหมครับไปค่ะเขาเข้มไหมเป็นยังไงออสเตรเลียอยากรู้นิดหนึ่งอันนี้คือผมก็เคยไปนะแต่ผมอยากให้คุณเล่าในมุมของคุณก่อนว่าตรวจเข้มขนาดไหนยังไงให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพคือตรวจเข้มชนิดที่ว่าเวลาที่เราแลนไปปั๊บเนี่ยเราต้องไปรับกระเป๋าใช่ไหมคะตอนรับกระเป๋าเนี่ยก็จะมีน้องหมาบีเกิลเนาะก็จะมาดมกระเป๋าของทุกคนบางทีไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีหลายตัวที่แบบมาดมด้วยฉะนั้นพอสมมติว่ามีสิ่งของที่ต้องสงสัยปั๊บหมาก็จะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างเช่นอาจจะนั่งพอนั่งปั๊บเขาก็จะขอเปิดกระเป๋าดูทันทีตรงนั้นเลยสดๆเลยใช่ซึ่งสิ่งที่เขาหาเนี่ยคือไม่ใช่แค่เรื่องของสารเสพติดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นในเรื่องของพวกอาหารเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ห้ามนำอาหารผักผลไม้หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆเข้าประเทศอย่างเด็ดขาดเลยค่ะไม่ใช่แค่สารเสพติดเนาะใช่ค่ะแต่พวกอาหารพวกอะไรไม่ได้เลยไข่หรือว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์อันนี้ก็คือไม่ได้เลยหรอใช่แล้วพวกน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกใส่กระป๋องอันนี้คือหากเราไม่มั่นใจเอาไปได้นะคะแต่เราต้องดีแคลร์เราต้องสำแดงฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมพี่แอร์ถึงพูดกันว่ามีอะไรสำแดงไว้ก่อนนะเพราะว่าหากเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องห้ามจริงๆเขาก็แค่ทิ้งเฉยๆเขาก็ไม่ปรับอะไรเราแต่ถ้าเราไม่สำแดงปั๊บเนี่ยเขาก็จะปรับแน่นอนซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณมีนาเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าบอกให้มาปุ๊บสำแดงนี่ไงกระเป๋านี้ถ้าสมมติบอกให้แบบนี้คุณต้องเสียภาษีคุณต้องอะไรครับสิ่งนี้ด้วยแหละที่ทำไมเขาถึงกล้าที่จะสำแดงทั้งที่ถ้าเกิดว่าอันนี้ในมุมมองของฝ้ายคนเดียวนะคะถ้าเขาทำผิดจริงๆทำไมเขาถึงกล้าที่จะสำแดงกระเป๋าของเขาล่ะทำไมเขาไม่แบบหลบไม่มีของต้องสำแดงตรงนี้ค่ะที่เป็นจุดที่น่าคิดนิดนึงตอนนี้ข้อมูลมันสับสนเพราะว่ามันออกมา2ชุดแรกบอกว่าสุนัขดมกลิ่นใช่ไหมฮะอีกชุดหนึ่งคือบอกว่าบอกกับเจ้าหน้าที่เหมือนกำลังจะผ่านด่านแล้วไปดีแคลร์แต่ถ้าเอาภาพจริงๆนะทนายเดชาเพื่อความเป็นธรรมแล้วผมเอาภาพโทษนะครับด้วยความเคารพไม่ได้จะซ้ำเติมน้องแต่เราเบลอหน้าน้องเขาแล้วใช่ไหมที่เขานั่งอยู่ตรงสายพานมีไหมมันเหมือนไม่รู้ว่าเป็น AI นะสายพานนั่นคือ AI ถูกต้องไหมเอายืนยันแล้วมันมีภาพไหนที่เป็นภาพจริงที่น้องเขาโดนตรงนั้นไม่มีเลยใช่ไหมโอเค
อย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดคำถามว่าตกลงเรื่องจริงคืออะไรผมถึงบอกว่าต้อง ไม่คุณเทียน กรองก่อน สมมุติว่าคุณเป็นน้องมีนาเนี่ยเขากำลังจะเปิดกระเป๋าเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้ว สมมติคุณรู้นะคุณจะนั่งอยู่ไหมล่ะคุณจะนั่งอยู่ไหมคุณก็ทำอะไรได้ก็ได้หนีก็ได้อะไรก็ได้นี่ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าสุนัขดมกลิ่น แล้วพอมันมีภาพแชร์ออกมาคนก็เข้าใจว่าอ๋อก็มาดมอย่างที่ผมกำลังจะลิงก์ไงว่าที่คุณฝ้ายบอกว่ามาดมแล้วไปเจอ แล้วก็เจอตรงนั้นเลย กับข่าวออกมาอีกอันนึงก็คือบอกว่าผ่านช่องสำแดงแล้วตกลงมันคือ ออสเตรเลียเขาเชื่อทางการไทยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ฮะ หมายความว่าอะไรครับ ก็ไม่รู้ผมคิดเอาเองเขาเชื่อเราแค่ไหนนะเขาบอกเราหมดนะเข้าใจไหมก็เหมือนเวลายังจับยาเสพติดก็ไม่กล้าบอกท้องที่ยังมีเลยเข้าใจไหมอันนี้ผมพูดนะ ผมคิดเอาเองนะผมเป็นคนคิดมากและอย่างไอ้เรื่องหมาเนี่ยนะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็หน่วยงานของเราเนี่ยทั้งศุลกากรทั้งการท่าก็มีหมาเลี้ยงไว้นะแล้วทำไมไม่เอามาใช้อ่ะแต่เท่าที่ผมทราบมาเขาบอกว่างานจะหนักหมาเนี่ยทำงานได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงใช้เฉพาะในกรณีมีสายถ้าไม่มีสายก็ไม่ใช้หมา แต่ก็ฝึกไว้นะครับเงินภาษีก็มีนะมีหมดหน่วยงานเนี่ยผมได้ข่าวมาลองถามด้วยเขาบอกหมาทำงานได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงมันเหนื่อยเหรอฮะเหนื่อย อย่าว่าแต่หมาเลยคนก็เหนื่อยบางคนกว่าจะสอบเข้ายัง350,000เลยอะ แล้วที่บอกว่าอะไรนี้อะไรแอร์สจวตอะไรตรวจเข้มไม่จริงหรอกผมเนี่ยไปต่างประเทศปีละ6 ครั้ง5 ครั้งก็เห็นเดินสบายอย่าว่าแต่เขาเลยผมยังเดินสบายเลยนั่นเนี่ยมีอะไรจะโต้แย้งไหมทางนี้แต่ว่าก็โดนตรวจทุกครั้งนะคะโดนตรวจทุกครั้งไม่รู้นะผมยังเดินสบายได้เลยผมว่ามันเมืองไทยเนี่ยเรื่องการมีเส้นมีสายหรืออะไรต่างๆบางคนเป็นตำรวจยังพกปืนไปถึงญี่ปุ่นได้เลยไม่เชื่อถามอาจารย์โต้งดูสิก็ขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอาจารย์โต้งก็รู้แต่แกไม่กล้าพูดแต่ผมมาพูดเลยไปถึงญี่ปุ่นเลยก็เพิ่งไปรู้อ๋อนะลืมอยู่ในจำได้ไหมยศใหญ่เลยอย่าไปไม่ใช่ก็ถึงบอกว่าระบบไม่ได้หละหลวมหรอกเราอย่างที่รัฐมนตรีบอกว่าเราไม่ได้หละหลวมเราทำเต็มที่แล้วเราได้แค่นี้ไงเราให้เกียรติขึ้นกันแล้วกันแล้วก็บางคนก็แบบไงสอบเข้าก็ไม่ต้องแก้คะแนนก็ยังได้เป็นเลยคนละ350,000บางคน800,000ก็นั่นแหละที่เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเนี่ยเต็มที่แล้วไม่ได้หละหลวมเลยถ้าอากาศยานเราไม่รู้อาจารย์โต้ไม่แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้เฉพาะแค่เทคโนโลยีอย่างเดียวไงมันมีเจ้าหน้าที่ด้วยคือสมมุติว่าสแกนออกมาปั๊บแต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เห็นแล้วไม่เรียกตรวจก็หลุดไปได้เหมือนกันฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นั้นด้วยว่าหลับอยู่หรือเปล่าหรือยังไงไงฮะมีเส้นมีสายก็ผ่านได้ก็ผมยังเคยผ่านนะแต่ลูกเรือไม่ได้มีเส้นมีสายนะอันนี้ผมสิ่งที่ผมสัมผัสไงอาจารย์โต้งเราเงียบกันมาพักหนึ่งแล้วเราคุยอะไรกันหน่อยไหมครับคือผมคิดว่าอย่างนี้นะครับเมื่อสักครู่ตอนช่วงเบรกก็บอกพี่ทินไปนะครับว่าข้อมูลที่ผมเคยคุยกับตำรวจที่อังกฤษนะฮะไปเก็บข้อมูลที่อังกฤษมาเมื่อ2 ปีเองเขาบอกว่าเวลาไฟล์บินมาจากเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเป้าของตำรวจเหมือนกันไม่ใช่อยู่ดีเขาไปตั้งเป้าเองนะครับแต่เป็นเพราะว่าจากการที่เขาตรวจสุ่มตรวจพบว่ามีการนำสารเสพติดเข้าประเทศเขาเช่นสนามบินฮิทโรที่ลอนดอนก่อนหน้านี้นโยบายเสรีกัญชาก็พบกัญชาเยอะมากเลยนะครับและก็สนามบินที่ออสเตรเลียก็เช่นกันในหลายเมืองทั้งเมลเบิร์นซิดนีย์อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องกลับมาดูประเทศไทยแล้วมาตรการขาออกเราเนี่ยเราตรวจระเบิดอาวุธปืนนะครับตรวจโลหะหรือยาเสพติดเราตรวจกันยังไงเพราะอะไรครับเพราะมันเวลาเขาสะท้อนมาเนี่ยกลายเป็นกรุงเทพเป็นสนามบินใหญ่นะครับแต่ส่งผลกระทบตรงที่มาตรการในการควบคุมยาเสพติดคือแน่นอนเจ้าหน้าที่คงทำงานหนักครับเพียงแต่ว่าต้องมีอุปกรณ์มาช่วยเขาไงสุนัขเช่นสุนัขน้องหมามีประมาณ5 ตัวบีเกิลเพิ่มมาแล้วพี่ทินสัก50 ตัวเลยเพิ่มเจ้าที่อีกฝึกมาเทรนมาก็งบภาษีกับที่มีการโทษนะค่าเดินทางภาษีสนามบินก็เก็บมาแล้วนี่ก็มาลงทุนกับตรงนี้ไงถูกไหมครับเพราะเขาว่าสุนัขและน้องหมาเนี่ยจมูกดีกว่าคน10,000 เท่าฮะหรือการสุ่มตรวจสารเสพติดในต่างประเทศก็มีนะครับเขาขอไปเช็ดกระเป๋าแล้วตรวจดูว่ามีสารอะไรบ้างโชว์ขึ้นมาเป็นเฮโรอีนสารระเบิดอย่างเงี้ยผมเนี่ยเชื่อว่าอาจารย์เดชาคงบินหลายครั้งเคยไหมที่เขามีคนมาเอามาผ้ามาตรวจป้ายไปป้ายมีแล้วไปตรวจครับมีแล้วมียิ่งกว่านั้นอีกบางทีไปถึงลอนดอนเนี่ยผมเคยเจอนะกระเป๋าพักพวกที่ไปด้วยกันไม่ใช่กระเป๋าผมนะครับเขาก็โดนเปิดโดนกรีดแล้วมีหนังสือข้างในว่าเขาได้ทำการตรวจสอบแล้วมีเขาเปิดเองเนี่ยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเขามีอำนาจตามกฎหมายเขาสามารถกรีดกระเป๋าหรือทำลายอะไรได้เลยจงแจ
เคยเจอมาเพื่อนเจอเนี่ยข้างในก็จะมีหนังสือว่าเนี่ยอาศัยอำนาจตามมาตราอะไรเงี้ยทำได้ ไม่ว่าเราจะใส่กุญแจเขาสามารถถ้าเขาสงสัยนะครับทำได้เลย สิ่งที่อาจารย์โต้งพูดแล้วมันสะท้อนเหมือนกันนะครับ ว่ากลายเป็นว่าเรากลายเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า ก็ ของยาเสพติดว่าโดนคนอื่นเพ่งเล็ง คือเราเป็นศูนย์กลางแน่นอนครับพี่ทินเพราะศูนย์กลางในการคมนาคมหน่วยภูมิภาคนี้ถูกไหมครับเพราะเราเป็นฮับเช่นอย่างจะไปสนามบินพม่าเหรอกัมพูชาเหรอลาว ด้านไหนครับอาจารย์ครับ นะครับก็ฮับหลายอย่างครับ เลย ครับเพราะฉะนั้นเราเป็นศูนย์กลางการคมนาคม และเราสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว ก็จะมีสายการบินจากหลายประเทศทั่วโลกมาที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทบทวนมาตรการที่เรามีอยู่ และผมว่ารัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าเราต้องใช้วิกฤตที่เป็นโอกาสประกาศชัดเจนเรื่อง zero tolerance เราไม่อดทนเรื่องยาเสพติดนโยบายตรงนี้ต้องมีการประกาศชัดเจนนะครับ อันนี้แหละครับคุณผู้ชมนี่คือจริง ๆ หัวใจสำคัญเลยนะครับเรื่องของคุณมีนาส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับ อันนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการและพยานหลักฐานนะครับ แต่มันก็สะท้อนกลับมาเหมือนกันว่าตกลงประเทศไทยนี่คือเราเป็นอะไรก่อนหน้านี้เราเป็นนะแหล่งสแกมเมอร์แล้วนะแหล่งฟอกเงินเพราะสแกมเมอร์มันสแกมที่กัมพูชาใช่ไหมฮะแล้วก็ให้เราฟอกนึกออกไหมครับแล้วกลายเป็นว่ามีกรณีของคนต่างชาติที่มายึดทำมาหากินในประเทศไทยนี่ก็เรื่องใหญ่ของประเทศอีกนะฮะทางภาคใต้ก็มีใช่ไหมครับเหนือก็มีกลายเป็นว่าตกลงประเทศไทยเราคืออะไรกันแน่ทรัพยากรโดนดูดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นเพื่อนนะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้มีเรื่องของยาเสพติดอีก อย่าพูดไปเรื่อยนะเดี๋ยวเขาจัดซื้อจัดจ้างนะจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์อะไรตรวจเติร์ดอะไรอีกอ่ะคุณพูดไปเนี่ยเปิดช่องชี้เป้าให้เขาแล้วเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นประโยชน์ของประเทศชาติผมว่าโอเคนะเดี๋ยวก็ต้องจัดงบ เดี๋ยวก่อนท่านนายกยังบอกเราจะเป็นศูนย์กลางการบินน่ะเป็นฮับการบินคุณจะเป็นฮับการบินได้อะ10,000 ล้านอย่างนั้นแหละเป็นฮับเอเชียเป็นฮับเอเชียมันต้องทำให้ได้สิต้องจัดซื้อเครื่องอะไรตรวจอะไรแกต้องให้ท่านอาจารย์เดชาไปร่วมเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างเลยคุณไปชี้เป้าให้เขาเนี่ยไม่ได้ชี้เขาทำอยู่แล้วหรือเปล่าคุณไปชี้ไปเดี๋ยวเขาต้องซื้อเครื่องตรวจอะไรเนี่ยตรวจยาเสพติดแล้วหมาที่เลี้ยงไว้ทำไงอะเดือดร้อนผมอีกเนี่ยต้องไปเอาหมาเข้ามาเลี้ยงหรือเปล่าไม่ต้องก็ควบคู่กันไปสิคุณไปชี้เป้าเนี่ยมันจำเป็นต้องอะไรเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวเขาจัดซื้อจัดทั้ง2 อย่างแล้วฮะคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆอย่างนี้นะครับเราเป็นสื่อเนาะเราก็พยายามที่จะนำเสนอตีออกมาให้เป็นประเด็นแล้วคุณผู้ชมก็คิดตามเอาแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยท้ายสุดประเทศไทยของเราจะไปในทิศทางไหนนะฮะคุณผู้ชมครับแต่มีข้อมูลจากปปส.ว่าแถลงตอนบ่ายประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ฮะเพิ่งผ่านมานี่เองนะครับบอกว่าจากการสืบสวนล่าสุดพบผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นคนไทยทั้งหมดครับแต่เชื่อว่าคนที่บงการอยู่ข้างหลังตัวบงการที่แท้จริงเป็นชาวสปป.ลาวอันนี้ก็พูดนี้ก่อนนะอันนี้คือตามปปส.นะส่วนอีกข้อมูลหนึ่งครับบอกว่าสำหรับพฤติการของขบวนการนี้ปปส.ได้แยกออกเป็น3 กลุ่มกลุ่มแรกเป็นกลุ่มรับส่งของจากชายแดนเข้าไทยและนำไปส่งให้กับคนรับจ้างหิ้วกลุ่มที่2คือคนที่หิ้วไปยังประเทศปลายทางให้กับผู้ที่มารอรับพัสดุส่วนกลุ่มที่3คือตัวบงการซึ่งเลขาธิการปปส.ย้ำว่าเจ้าของยาเสพติดในกระบวนการนี้เป็นชาวลาวเป็นหัวขบวนฮะสรุปแล้วอยู่ไหนแล้วครับใครอะผมอยากรู้เขาคือใครเขาอาจจะไม่พูดตอนนี้ก็รอเขาคือใครขออนุญาตท่านพิทินผมให้ข้อสังเกตหนึ่งได้ไหมครับสังเกตอาจารย์สังเกตดีๆฮะสังเกตเยอะๆเลยครับคืออย่างนี้นะครับผมมองมาที่เฮโรอีนเนี่ยโดยงานปปส.ยอมรับแล้วว่าไม่ได้ผลิตในประเทศไทยถูกไหมครับจากนอกประเทศผมถามว่าอยู่ดีจะลำเลียงเข้ามาเนี่ยอย่างศูนย์กลางที่กรุงเทพเนี่ยมาได้ยังไงครับด่านเดินไม่มีอะไม่ครับหมายความว่าต้องโทษหมอว่าลงแสดงว่าวิธีการในการลำเลียงของเขาให้ยกเลิกเล่นตั้งด่านครับแสดงวิธีการในการลำเลียงเนี่ยเราต้องไปดูแล้วว่ามารูปแบบอย่างไรและเฮโรอีนล็อตนี้ที่นำเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ได้มีแค่นี้หรอกครับกระจายไปแหล่งไหนอีกบ้างตรงนี้แหละครับประเด็นสำคัญนี่ไงอันนี้คือผมคุยกับทีมงานก่อนหน้านี้ที่เราจะตัดสินใจเล่นประเด็นนี้คือเราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของแอร์คนนี้ไปแล้วก็ไปโดนจับนะแล้วผมพูดในรายการผมไม่ถึง2-3 วันแล้วน่ะเราก็บอกเฮ้ยไอแหล่งที่มาเนี่ยมันมายังไงจนผู้หญิงคนหนึ่งไปติดคุกอยู่ตอนนี้ที่ออสเตรเลียไอตรงนี้มันสำคัญมากกว่าแล้วตอนนี้พอมันมีข้อมูลอย่างนี้ออกมานั่นหมายความว่าอะไรประเทศเราเป็นประเทศทางผ่านรัฐมนตรีก็พูดเองโอเคแต่2 กระทรวงพูดไม่เหมือนกันนะแล้วเนี่ย3 กลุ่มเนี่ยใครครับผมอยากรู้ว่าใครอ่ะคุณทินอยากรู้ไหมใครอ่ะคนนำเข้าคนส่งอะไรใครเนี่ยใครเอาอย่างนี้อาจารย์เดชาผมตอบไม่ได้และผมเชื่อว่าถ้าถึงเวลาที่ถูกต้องเดี๋ยวมีจังหวะที่ได้ข้อมูลที่ดีเดี๋ยวก็จะมีออกมาเองเดี๋ยวมันจะมีข่าวใหม่มากบไงรอตรงนั้นก่อนไม่ใช่ละอาจารย์เดชาไม่ได้เนกาทีฟขนาดนั้นมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมกล้องวงจรปิดอะไรฮูดดำใช่ไหมโอเคมาคลิปเต็มมาแล้วใช่ไหมเปิดหน่อย
ฮูดน้ำเงินป่ะหรือฮูดดำฮูดดำโอเคมาเปิดแล้วครับโอเคเปิดมาแล้วครับ นี่ใครกันเนี่ย นี่คนนี้ครับนี่อาจารย์โต้งเนี่ยเขามาวางปุ๊บคนนี้แหละ นี่ จริง ๆ ถ้าเห็นขนาดนี้เขาไล่กล้องได้นะ ผมว่าเขาไล่อยู่นะเนี่ยนี่ฮะนี่ครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาปึ้งแล้วคนนี้ก็ถ่ายรูปใช่ไหมเหมือนส่งงานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่ก็มีจากบริษัทอื่นมาปึ้งนี่ส่งทีวีใช่ไหมครูฝ้ายแบบนี้ครูฝ้ายสั่งของบ่อยไหมออนไลน์บ่อยค่ะนั่นเนี่ยก็จะมีไรเดอร์เขาแต่งตัวแบบว่าเป็นไรเดอร์ใช่ไหมอันนี้ประหลาดนะปุ๊บยืนอยู่พักหนึ่งฮะคุณผู้ชมพี่เขายังมองนะมาถ่ายรูปหน่อยส่งทีวีโอเคส่งงานภาพคนนั้นไปยังยังอยู่นะฮะถ่ายรูปไปไปแล้วคนนี้แหละครับที่มันผิดแปลกจากชาวบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจซึ่งตรงนี้อาจารย์เดชาบอกว่าน่าจะเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่จะช่วยน้องมีนาด้วยซ้ำในประเด็นนี้นะครับเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเขารับจ้างหิ้วกับใครก็ได้เนี่ยโอเคถ้าเขาจะเอาเฉพาะคนรู้จักกันแล้วก็จะไปเปิดเฟซเปิดอะไรไปอยู่ในกลุ่มทำไมครูฝ้ายครับค่ะตอนนี้แน่นอนฮะพวกลูกเรือต่างๆคงจะต้องพูดคุยกันแหละฮะในวงการเนี่ยเอาตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเขาคุยอะไรยังไงครับมาตอนนี้หรือว่าเจออะไรกันบ้างครับก็ทุกคนก็ตกใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกวงการเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการแอร์รับหิ้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ได้ยินมานานแล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่าลูกเรือก็ไปต่างประเทศบ่อยไปสามารถที่จะซื้อของได้ง่ายก็เป็นเรื่องที่ได้ยินมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่ปกติแต่ทีนี้มันก็จะมีคนที่เขาเคยทำมาแล้วแหละแล้วพอเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหตกใจว่าที่ผ่านมาฉันรอดมาได้นะก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปที่รอดมาได้แต่ว่าหลังจากนี้แล้วก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำแล้วเพราะว่ามีบทเรียนนี้เกิดขึ้นแล้วว่าถึงแม้ว่าคุณจะรับหิ้วในสิ่งที่ถูกกฎหมายก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่มีใครแน่ใจ 100% เพราะว่ามันไม่ใช่สัมภาระของเราฉะนั้นครูฝ้ายคิดว่าไม่น่าจะมีใครกล้าทำอีกแล้วแล้วตอนนี้ภาพลักษณ์เขาคุยกันไหมภาพลักษณ์ของลูกเรือเองหรือว่าคนที่ถือพาสปอร์ตไทยเองเป็นยังไงบ้างมีการสะท้อนตรงประเด็นนี้ไหมฮะอาจจะมีการพอมาจากไทยตรวจเข้มงวดขึ้นไหมก็มีเพื่อนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าไปไฟล์ต่อไปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เจ้าหน้าที่ปลายทางก็ได้มีการที่ออสเตรเลียนะฮะก็ได้มีการตรวจเข้มทุกคนแบบละเอียดอะค่ะสำหรับคนที่มาจากหมายความว่าลูกเรือที่มาจากประเทศไทยก็มีการตรวจเข้มอย่างละเอียดแล้วครูฝ้ายจะมีการปรับหลักสูตรอะไรไหมฮะหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้หรือว่าจะมีเพิ่มอะไรตรงไหนยังไงไหมครับก็อาจจะมีการบอกกับน้องๆที่อยากจะเป็นลูกเรือนะคะว่าให้โฟกัสกับหน้าที่การงานของเราดีกว่าคืออย่าเอาวิชาชีพของเรานะคะมาหารายได้เสริมเพราะว่าจริงๆแล้วในการเป็นลูกเรือเนี่ยก็ได้รายได้เยอะอยู่แล้วนะคะถ้าสมมติว่าเราผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เสียเพียงแค่เรื่องของรายได้อย่างเดียวแต่ว่ามันสูญเสียในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็ความน่าเชื่อถือของสังคมอะค่ะก็อาจจะบอกน้องๆว่าโฟกัสกับการทำงานแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดจะดีกว่าอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจริงๆรายการถกไม่เถียงของเราเมื่อกี่ปีก่อนนะที่เราทำเคสหนึ่งจำได้ไหมเคสชื่อที่คล้ายๆกันนะกรณีคล้ายๆกันนะอาจารย์โต้งอาจารย์เดชาแล้วตอนนี้เขากำลังพูดถึงกรณีคล้ายๆกันก็คือถูกยัดยาเพื่อขนออกนอกประเทศนะเป็นเคสของคุณซินดี้ใช่ไหมเนี่ยซึ่งตัวนี้ออกตั้งแต่ปี67มารายการนี่คือเป็นเพื่อนของคุณซินดี้นะไม่ใช่ตัวคุณซินดี้เป็นเพื่อนเขาแล้วแม่เขาใช่ไหมฮะแม่ของคุณซินดี้มาในรายการนะตอนนั้นเพราะอะไรเพราะคุณซินดี้เองอยู่ที่ฮ่องกงถูกไหมนะตอนนั้นก็คือเคยมาออกรายการย้อนกลับไปเมื่อปี67นะครับเคสเนี่ยคุณซินดี้และเพื่อนคนหนึ่งจะเดินทางไปฮ่องกงด้วยกันตอนเช็คอินโหลดกระเป๋าใต้เครื่องปรากฏว่าเพื่อนคนนี้ได้ขอให้ซินดี้ช่วยแชร์น้ำหนักกระเป๋าเดินทางที่เกินกำหนดไปด้วยการนำชื่อของคุณซินดี้ไปผูกกับเจ้าของกระเป๋าอีกใบหนึ่งในระบบสายการบินไปติดแท็กติดแท็กซึ่งคุณซินดี้ด้วยความไว้วางใจนะก็ยินยอมไม่ทราบนะฮะสุดท้ายเนี่ยภายหลังซุกซ่อนกัญชากว่า2 กิโลกรัมเอาไว้พอเดินทางถึงฮ่องกงเจ้าหน้าที่ตรวจพบกัญชาในกระเป๋าของคุณซินดี้ควบคุมตัวคุณซินดี้ดำเนินคดีทันทีส่งผลให้เธอถูกจำคุกในเรือนจำฮ่องกงเนี่ยนานกว่า13 เดือนในขณะที่เพื่อนคนดังกล่าวเขาหลบหนีไปโดยระหว่างที่ถูกจับกุมนะอยู่ในคุกเนี่ยนะฮะครอบครัวและเพื่อนๆของไทยก็รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้ฮ่องกงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอมาโดยตลอดสุดท้ายเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาก่อนกำหนดเนื่องจากหลักฐานทั้งหมดนะครับรวมถึงกล้องวงจรปิด CCTV ที่สนามบินชี้ชัดว่าเธอถูกคนนี้แหละหลอกลวงและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดจริงๆ
นะซึ่งโทษสูงสุดสำหรับการลักลอบนำกัญชาเข้าไปฮ่องกงคือโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับและวันนั้นที่มาในรายการตั้งแต่ปี 67 นะฮะมกราคมเนี่ยก็คือเพื่อนและแม่ และวันนั้นได้รับเกียรติจากท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะท่านอธิบดีอัยการมาในรายการด้วยนะณตอนนั้นนะณเคสนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเพราะลักษณะคล้ายๆกัน อันนั้นเขาก็ไม่ยอมรับนะเขาก็สู้ไง สู้เพราะถ้าไม่สู้ก็ตลอดชีวิตก็เหมือนกับคดีน้องมีนาไม่สู้ก็25 ปี50 ปีเป็นผมก็สู้นะถ้ายังพอมีช่องทางแต่สุดท้ายคือเขาบริสุทธิ์ถูกต้องไหมฮะแต่เขาก็ยังต้องติดเรือนจำอยู่13 เดือน13 เดือนก็ปีกว่า ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองไปข้างหน้าแล้วนะครับพิสูจน์ได้ว่าเธอไม่มีหมายถึงมีนานะคุณมีนาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเลยคือเป็นแพะจริงๆไม่รู้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นปีเหมือนกันเป็นปีกว่าจะได้ครับอิสรภาพถูกต้องอันนี้คือเทียบเคียงเฉยๆนะฮะคุณผู้ชมครับเทียบเคียงเฉยๆนะครับเอาละมาถึงตรงนี้ขออนุญาตนะฮะพูดคุยกันมานานทีมงานปามช่วงแจกฮะช่วงแจกของขออนุญาตอาจารย์ทั้งสองท่านขอบคุณครับคุณป้ายครับขอบคุณครับคุณป้ายครับอาจารย์ตรงครับอาจารย์เดชาครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับมอบให้ครูฝ้ายโทษนะครับอาจารย์โต้งอาจารย์เดชานะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับแต่ผมขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะฮะผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีฮะนี่นะครับเป็นน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่อาหารแมวการเลือกอาหารแมวสักมื้ออาจารย์เดชาอาจารย์โต้ครูฝ้ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับวันนี้ขอแนะนำอาหารเหมียวเหมียวใช่ครับอาหารเหมียวเหมียวของดีครับมีอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวแล้วก็คือเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนและสมดุลถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องเหมียวน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้ครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วไปขอบคุณมากๆครับขอบมากครับเราไม่ได้จะแจกอาหารแมว ไม่เป็นไรนะแต่ลองดูฮะของดีฮะของดีจบแล้วใช่ไหมแค่นี้ฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์เดชานิดเดียวขออนุญาตทั้ง3ท่านผมขออีกเคสหนึ่งคดีตัวอย่างนิดเดียวนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้พูดเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นคดีตัวอย่างศาลออสเตรเลียวินิจฉัยว่าจำเลยรู้หรือไม่รู้ว่ามีสารเสพติดหรือมียาเสพติดนะครับบรรณาธิการข่าวในเครือมติชนนะฮะคุณโจแบล็กขออนุญาตนะฮะพี่เขาโพสต์ไว้บนบัญชีของพี่เขานะฮะ X นะฮะก็คือนี่ฮะ@joeblack317นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับบอกว่าในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเคยมีคดีตัวอย่างครับจับคนขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศโดยศาลไม่ได้วินิจฉัยโดยมองว่าเขามีหรือไม่มียาแต่เขาวินิจฉัยว่ารู้หรือไม่รู้ว่ามียาโดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมปี 1982 นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางโดยเครื่องบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมาที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียโดยพอมาถึงออสเตรเลียเนี่ยเจ้าหน้าที่ศุลกากรทำการสุ่มตรวจสัมภาระไปเจอเฮโรอีน 2.7
88 กิโลกรัมก็คือเกือบ 3 กิโลกรัมอาจารย์ ไปเจอในกระเป๋าคิดเป็นเงินณตอนนั้นนะ$5,500,000ครับคุณผู้ชม พอมาเจอแบบนี้เนี่ยมันมีการว่าความมันก่อนศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินคดีเขานะฮะเขาบอกว่าอัยการไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าจำเลยรู้หรือไม่รู้ว่ามียาอยู่ในกระเป๋าเพียงแค่พิสูจน์ว่าในกระเป๋าจำเลยนำเข้ามาในประเทศนั้นมียาหรือไม่มียาแค่นี้ก็พอลงโทษได้แล้วผลคืออะไรรู้ไหมจำเลยถูกตัดสินว่ามีความผิดถูกลงโทษจำคุก20 ปีแต่เมื่อคดีมาถึงศาลสูงก็คือ High Court of Australia คล้ายๆศาลฎีกาประมาณนั้นนะศาลท่านวินิจฉัยบอกว่าไอ้คดีนำเข้ายาเสพติดนั้นถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงถูกต้องไหมจึงไม่ควรตีความว่าเป็นความผิดแบบรับผิดเด็ดขาดหรือว่า strict liability หากกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนดังนั้นคดีนี้ศาลสูงอนุญาตให้อุทธรณ์ครับยกเลิกคำสั่งพิพากษาเดิมและให้ทางอัยการจำเป็นต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจำเลยรู้หรือไม่รู้ว่ามียาอยู่ในกระเป๋าของเขาตั้งแต่แรกดังนั้นหลังคำอนุญาตของศาลสูงในคดีนี้คดีก็จะถูกยกขึ้นมาอ้างบ่อยๆในคดียาเสพติดก็มาต่อสู้กันว่าจำเลยรู้หรือไม่รู้ว่ามียาเสพติดในกระเป๋าและศาลออสเตรเลียจำเป็นต้องพิจารณาพยานแวดล้อมต่อไปด้วยนะครับเช่นกระเป๋าเป็นของใครใครเป็นคนจัดกระเป๋าใครเป็นคนผู้มอบกระเป๋าจำเลยได้รับค่าจ้างผิดปกติหรือไม่กระเป๋ามีน้ำหนักหรือโครงสร้างผิดปกติหรือไม่มีพฤติการที่แสดงให้เห็นว่าจำเลยควรจะรู้หรือจงใจหลีกเลี่ยงการรับรู้หรือไม่อันนี้มุมของทนายผมเคยอ่านแล้วอันนี้คือเป็นประโยชน์กับน้องมีนาหมดเลยทุกอย่าง น้องมีนาก็ไม่มีเส้นทางเงินไม่มีแชทไม่เคยรู้จักกับคนที่กระเป๋ามาส่งจะสมรู้ร่วมคิดอะไรก็ไม่ได้สมคบก็ไม่ได้ฐานะการเงินก็ไม่มีนะครับมีอย่างเดียวก็คือมีกระเป๋าที่มียาเราจะไปอย่างที่ผมเรียนอย่าไปสันนิษฐานว่าพอเขาถือกระเป๋ามียาเสพติดแล้วผิดไม่ได้มันต้องพิสูจน์ว่าเขารู้มันเป็นภาระการพิสูจน์ของอัยการอันนี้ที่พูดมาเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยเป็นประโยชน์กับน้องเขาหมดเลยน้องเขาสบายเลยบางคนบอกเฮ้ยจะไปสู้ยังไงวะเขามีตัวคนเดียวไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายไม่รู้ถ้าใครเป็นนักกฎหมายจะรู้เวลาเราสู้คดีอย่างคดีพวกนี้ยาเสพติดเนี่ยนะครับนะเราก็เอาตัวเราเนี่ยแหละไม่ต้องมีอะไรหรอกมือถือเครื่องนึงจบแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยทนายที่ทางรัฐของออสเตรเลียเขาจ้างมาเนี่ยเป็นทนายขอแรงเนี่ยเขาก็ถามค้านหาพยานหลักฐานจากโจทย์ไงโดยการถามค้านนะครับที่เขาเรียกว่า cross examine นะเพื่อให้ได้พยานหลักฐานแค่นี้มันก็สามารถยกฟ้องได้อันนี้ได้ประโยชน์น้องได้ประโยชน์เลยผมเคยอ่านแล้วแต่ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะยกฟ้องหรือไม่ยกฟ้องเนี่ยขั้นตอนมันใช้เวลาครับก็ต้องติดคุกในระหว่างพิจารณาคดีซึ่งอาจารย์เดชาเอางี้เป็นปีไหมเอาแบบผมว่าเป็นปีนะผมว่าเป็นปีนะครับแต่ว่ากันยานี่ก็ขึ้นแล้วไงเราไม่รู้ว่าเขาจะสืบพยานกี่ปากไงแต่โดยทั่วไปคดียาเสพติดมันก็จะสืบเฉพาะในชั้นจับกุมนิติวิทยาศาสตร์นะครับอะไรแค่นี้คดียาเสพติดมันพยานหลักฐานมันอยู่ในตอนจับกุมอะไรแค่นั้นนะแล้วก็ข้อมูลการสืบสวนมันน่าจะเร็วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าตัดสินเมื่อไหร่นะครับอาจารย์โต้งจะเสริมอะไรหน่อยไหมครับในคดีนี้สุดท้ายสุดอาจจะเป็นบทเรียนหรืออาจจะเป็นมุมของนักอาชญาวิทยามองเข้ามาแล้วอาจจะสรุปให้เราฟังนิดนึงก็อย่างเหมือนที่พี่ทินบอกครับว่าศาลสูงที่ออสเตรเลียได้วางแนวไว้แล้วว่าไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าพบยาเสพติดแต่ต้องดูว่าคนที่ถือมาเนี่ยรู้หรือไม่ว่าข้างในเนี่ยเป็นยาเสพติดที่มีการอาจจะซุกซ่อนอยู่อันนี้เป็นเรื่องการพิสูจน์แล้วนะครับสองคือเป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์เจตนาเนี่ยอันนี้ยากแล้วเพราะคนเราจะพิสูจน์เจตนาว่ารู้หรือไม่รู้ทำยังไงถูกไหมครับพี่ทินก็ต้องพิสูจน์จากอะไรล่ะพยานหลักฐานประโยชน์แวดล้อมเช่นการติดต่อสื่อสารก่อนหน้านี้สภาพทางการเงินครอบครัวการใช้ชีวิตก่อนเดินทางหรือว่าช่วงที่บินเนี่ยมีรับหิ้วของอย่างนี้ไหมติดต่อผ่านใครแล้วคนติดต่อมาคุณไม่รู้แล้วคุณทำไมไปหิ้วเพราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นรายได้พิเศษเพื่อมาช่วยคุณแม่เดือนละ10,000ตัวเองต้องไปกู้กยศมาเรียนแล้วต้องไปใช้เงินเลยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาอธิบายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานของฝ่ายโจทย์ด้วยคือตำรวจอัยการที่นู่นว่ามีหลักฐานอะไรที่จะมาหักล้างพิสูจน์ว่าเจตนาคนหิ้วเนี่ยรู้เช่นก็เป็นแน่นอนถ้าฝ่ายทางคุณมีนาหรือน้องมีนาเขาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้แล้วก็หิ้วมารับค่าจ้างแค่นี้ฝ่ายโจทย์ต้องมีหน้าที่นำสืบเลยครับเหมือนที่อาจารย์เดชาบอกแต่ผมว่าอุทาหรณ์เรื่องนี้คืออย่างนี้ครับหนึ่งคือผมว่าเราเห็นตรงกันทั้งประเทศนะเราไม่ควรจะไปรับหิ้วของแบบอย่างนี้นะครับ
คือถ้าเกิดเพื่อนกันญาติคุณแม่อะไรเงี้ยไปต่างประเทศลูกแม่ฝากซื้ออะไรอันนี้ก็คุณแม่ถูกไหมครับก็ซื้อมาได้แต่ไม่ใช่ไปรับหิ้วจากใครก็ไม่รู้แล้วหิ้วไปนะครับสองคือการทำหน้าที่ของท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพนักงานต้อนรับของสายการบินเนี่ยคือผมว่าเราเห็นตรงกันแน่นอนก็ต้องแยกระหว่างน้องเขาทำผิดแต่ปฏิเสธไม่ได้เรื่องของภาพลักษณ์และเรื่องความเป็นคนไทยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลตรงที่เราต้องมาตีโจทย์แก้ปัญหาร่วมกันในภาพรวมประเทศไทยสามคือต้นที่บายว่ามีครับนโยบายเสรีกัญชาของประเทศไทยเนี่ยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก่อนนั้นมีตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วที่ผ่านมามีโดยใครครับก็รัฐบาลก็ท่านอนุทินเป็นคนชูนโยบายเสรีกัญชาถูกไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วถูกไหมครับนั่นหมายความว่าอย่าบอกว่ามาประเทศไทยเพื่อมาเสพกัญชาอันนี้ผิดกฎหมายไม่ได้สำหรับการสันทนาการเพื่อการแพทย์และวิจัยเท่านั้นนะครับฉะนั้นประเด็นเนี้ยผมว่าหน่วยงานภาครัฐเองต้องมาทบทวนมาตรการที่มีอยู่เพราะมิฉะนั้นแล้วเราปฏิเสธไม่ได้ไงว่าทำไมสนามบินกรุงเทพเองเนี่ยปล่อยให้หลุดเล็ดลอดออกไปได้ไงยาเสพติดอันนี้ก็คงจะต้องไปบูรณาการหาอุดช่องโหว่ให้ได้มากที่สุดนะครับอาจารย์ต้องสั้นๆนิดเดียวอาจารย์ต้องเคยไปเรือนจำที่ต่างประเทศมั้ยเคยไปที่เรือนจำที่มาเลเซียไม่ได้ทำผิดแล้วถูกไปจองจำไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงว่าแม่กำลังจะถามอาจารย์โดนคดีอะไรครับเราตอนนั้นได้ทุนวิจัยนะครับของสกสวศึกษาระบบราชทัณฑ์ไทยเปรียบเทียบประเทศมาเลเซียก็ประสานกับทางสถานทูตมาเลเซียในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ช่วยประสานอำนวยความสะดวกให้ได้ความกรุณาให้ไปเก็บข้อมูลในเรือนจำกระจังที่ประเทศมาเลเซียก็เข้าไปสัมภาษณ์ทางเจ้าหน้าที่ได้เห็นผู้ต้องขังแวดล้อมอะไรใช่ไหมได้เห็นทุกอย่างครับเขาก็พาไปสัมภาษณ์ผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยเพื่อเปรียบเทียบกันกับประเทศไทยเป็นไงฮะเขาดีกว่าเลวร้ายกว่าหรือโหดกว่าคือผมที่สังเกตดูนะครับคือแน่นอนเวลาเขาจะจัดให้เราไปสัมภาษณ์เนี่ยก็เหมือนก็คงอาจจะต้องจัดสถานที่ที่ดูมีความที่ดูดีหน่อยก็ประมาณนั้นครับแต่ที่เราสังเกตดูคือที่เราสังเกตจากการสัมภาษณ์นักโทษนะผู้ต้องขังในเรือนจำผมว่าผมรับรู้ได้จากการวิจัยเนี่ยผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยของประเทศไทยเขาทนทุกข์ทรมานในใจเนี่ยมากกว่าผู้ต้องขังที่เรือนจำกระจังที่ประเทศมาเลเซียประเด็นแรกนะครับ2ที่นั่นเขาอยู่เป็นเซลล์หมายถึงว่าเป็นห้องหนึ่งประมาณ 4-5 คนแต่ของเราเนี่ยเป็นเรือนนอน3เขามีมาตรการเตรียมพร้อมก่อนปล่อยซึ่งของเราก็มีอยู่แต่สถิติการทำความผิดซ้ำของเขาเนี่ยเท่าที่ผมดูณขณะนั้นนะครับสูงไม่เท่าของเรานั่นหมายความว่าพ้นโทษไปแล้วเนี่ยของเรานักโทษพ้นโทษไปแล้วกระทำความผิดซ้ำมากกว่าของเขาประการต่อมาคือเขาเน้นให้ผู้ต้องขังพ้นโทษไปแล้วเนี่ยไปชีวิตอยู่กับชุมชนมากกว่าของเรานะครับผมขออนุญาตถามได้ไหมคือไปแล้วเจอพวกแบบนักโทษระดับสมเด็จอะไรเงี้ยเจอไหมหรือว่าพิตตี้อะไรเหมือนของเราไหมของเราเรามีพิตตี้ห้องเชือดห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแต่เขาจะไม่บอกเราไม่บอก อาจารย์เดย์เคยไปวิสิตเรือนจำที่ไหนบ้างไหมฮะไม่พอดีเพื่อนผมเคยอยู่ข้างในมาก่อนศิระเจนจาคะเพื่อนผมไม่เขาเล่าให้ฟังพูดอีกแล้วก็เพื่อนกันเพื่อนสีกันไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันคุณเอาเข้ามาพูดในรายการพูดได้ไม่มีฟ้องหรอกให้ฟ้องผมเลยเพื่อนกันเพื่อนสีต้องมีระดับสมเด็จอะไรไหมโอเคอันนี้คือประเทศไทยที่เป็นข่าวไม่เราอยากรู้เฉยนะเราเป็นคนสารแหน่อย่างนี้แหละอาจารย์แล้วก็พวกพิตตี้อะไรเข้าไปอะไรเงี้ยมีไหมจะต้องไปขอทุนวิจัยไปเก็บอีกรอบมีไหมไปอีกรอบนะชวนผมด้วยนะอาจารย์อีกข้อหนึ่งสั้นๆนะมันมีการพูดกันว่ามีโอกาสที่คุณมีนาสมมติเขาต้องอยู่ในเรือนจำจริงๆเนี่ยถ้าผิดจริงเนาะก็สามารถที่จะเบิกตัวแล้วก็ส่งตัวกลับมาอยู่ในเรือนจำไทยอันนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงเท่าที่ผมถามตำรวจอะไรเงี้ยมันก็ถามอัยการนะก็มันก็ต้องเป็นมีข้อตกลงระหว่างประเทศไงขอความร่วมมืออะไรเอาตัวมาแต่ครั้นี้ประเทศเราเนี่ยมันมีโทษประหารชีวิตไงพอมีโทษประหารชีวิตเนี่ยบางทีเขาจะไม่ส่งไงนะมันมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตกฎหมายยาเสพติดเราเนี่ยเขาเรียกประมวลกฎหมายยาเสพติดถ้าเป็นระดับหัวหน้าสั่งการเป็นอะไรกระบวนการอะไรเงี้ยมันโทษถึงขั้นประหารชีวิตคราวนี้จะส่งหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ทางรัฐบาลนะครับเพราะมันมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตประเทศเราแต่ประเทศเราแปลกนะของเรามีของแปลกเยอะเรามีโทษประหารชีวิตแต่เราไม่มีการประหารชีวิตแต่ประเด็นคือเขารับโทษฝั่งนู้นคือสมมติติดคุกสมมติเขาบอกติดคุก20 ปีแล้วเราก็โอนมาแล้วเหมือนโอนหน่วยกิจได้ไหม20 ปีก็ไปติดที่20 ปีก็ไม่ต้องกลัวเรื่องประหารชีวิตก็ต้องเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลเขาจะมีข้อตกลงไงอันนี้ต้องถามท่านนายกนะลองเราให้ใครไปสัมภาษณ์ท่านโอเคครูฝ้ายทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับอยากจะสื่อสารหรืออยากจะพูดอะไร
ค่ะ ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในวงการการบินนิดนึงไหม จริงๆแล้วเขาจะมีเจตนาหรือว่าไม่ได้มีเจตนาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงเนาะ ครับ แต่ว่าประเด็นสิ่งนี้ก็คงจะเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ทำงานอาชีพนี้ว่าถ้าคิดจะหารายได้เสริม ก็คงจะต้องเป็นรายได้เสริมที่ถูกกฎระเบียบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเอาวิชาชีพมาครอบงำแล้วก็หารายได้เสริมที่ทำให้องค์กรต้องเสื่อมเสียเนี่ยอันนี้ก็คงจะไม่มีใครกล้าที่จะทำแล้ว แต่ก็อยากที่จะให้สังคมเนี่ยแยกแยะนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการกระทำผิดส่วนบุคคลนะคะอย่าเหมารวมว่าเป็นอาชีพนี้เนี่ยทุกคนจะต้องทำหมดเพราะว่าจริงๆคนที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ปฏิบัติตามความปลอดภัย 100%อันเนี้ยก็มีฉะนั้นก็อยากจะให้สังคมแยกแยะอย่าเหมารวม เพราะว่าคนที่ดีก็มีอยู่เยอะนะคะ ซึ่งก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครูฝ้ายพูดว่าสรุปสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร นั่นน่ะสิ ใช่เราก็คงต้อง แต่พอดี ต้องรอกระบวนการ มีลูกเพื่อนก็เป็นแอร์อยู่ อ่า ก่อนมาผมก็ถามอยู่นะ ถามอะไร เองจะเลิกหิ้วเลิกอะไรเขาบอกไม่เลิกหรอกต้องขึ้นราคา แต่ตรงนี้ต้องระวังหน่อย ก็ไปซะงั้น ไม่จริง โอ้ยอาจารย์ ไม่ เดชา ลูกสาวเพื่อนผมเอง โอเค แล้วแต่ว่าได้เท่าไหร่ไม่ใช่ แล้วแต่ ก็เหมือนบ่อนการพนันไอ้อะไรเนี่ยบอลแล้วก็พวกอะไรเนี่ยไอ้เว็บพนันน่ะเลิกไหมนะไม่เลิกหรอก สุดท้ายสุดคุณผู้ชมเรารอติดตามเคสนี้แล้วกันนะฮะว่ามันจะลงเอยอย่างไรนะครับ แน่นอนไม่ว่าจะออกมาในทางไหนนะผมเชื่อว่าคนไทยก็อยากส่งกำลังใจไปให้แหละนะสำหรับคุณมีนานะครับแต่แน่นอนถ้าเธอผิดจริงหมายถึงว่าถ้าสมมติเกิดมันมีหลักฐานพิสูจน์ได้ชัดเลยนะสิ้นข้อสงสัยนะว่าเธออยู่ในกระบวนการจริงๆเนี่ยเธอก็ต้องรับในสิ่งที่เธอทำแต่ถ้าเธอสามารถพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวฉันไม่รู้เรื่องฉันเป็นแพ้ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ส่งกำลังใจให้แล้วเธอก็คงจะได้ถูกปล่อยตัวออกมาแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่อาจารย์เดชาบอกน่าจะมีเป็นปีอะนะเพราะว่าเริ่มครั้งแรกคือกันยายนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตาม อย่าเพิ่งจบสิ ทำไมฮะ คุณลืมอะไรไปยังอ่ะ ลืมอะไรอ่ะ คุณฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรื่องท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหน่อยที่ อีกแล้วหาเรื่องอะไรให้ผม ฝากไป ฝากอะไรอีกแล้ว ว่าก็ระมัดระวังหน่อย อย่าให้ใครที่ถือยาเยอะผ่านไปอ่ะคุณเรื่องสำคัญคุณกลับไม่คำนึงถึงประเทศชาติ เราพูดไปแล้ว ฝากหน่อย พูดไปแล้ว ดูแลท่าอากาศยานหน่อย เอาเป็น เขาบ ว่า อกแล้วนี่ว่าเขาโฟกัสแต่เรื่องเกี่ยวกับ ระเบิด บนเครื่อง นั่นสิดูแล อะไรอย่างเงี้ย ฝากหน่อย เพราะเขามองว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของขาเข้าหรือเปล่าไม่ใช่ขา เหร อ อ อก ฝากเลยนะ ฝากถึงเขาหน่อย ไม่กล้าฝากหรอกครับ ฝากว่าเนี่ยดูแลหน่อยอย่าให้มัน ก็เอางี้ ไปบ่ย เอางี้ ไม่ ทุก เขาบอก ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการที่ ปี จะ นี้ ดู 6 แล เคสแล้วนะของไทยหรืออะไรกันเนี่ยนะ ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงต้องดูแลในหลายๆเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันหลายเรื่องนะอาจารย์เดชา เอาเรื่อง หาเรื่องให้ผมอีกละอาจารย์เขี่ยบอลโลกไม่ได้มารายการผมนานเนี่ยมาแล้วเขี่ยบอลโลกให้ผมเนี่ยบอลโลกเขาเตะนี่จะจบแล้วนะ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้พัทยาเข้ามาไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ จะมาหรือเปล่าล่ะก็มาก็ยินดีต้อนรับมานั่งคุยกันได้ เรามีที่จอดรถอะไรพอไหม เต็มฮะ รถทัวร์อะไรได้ ครับ นะ รับบัตรจอดรถได้ ได้ข้างล่างนะ GMM ใช่ไหม เอ้ยแต่คุณไม่อยู่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นอ่ะ ไม่รู้อาจารย์ต้องแม่อาจารย์ต้องช่วยผมหน่อย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะข้อมูลข่าวสารต่างๆออกมาก็ขอให้เป็นข้อมูลข่าวสารที่มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้จากแหล่งทางการนะฮะเพื่อความถูกต้องเพื่อความแม่นยำและเพื่อความเป็นธรรมด้วยนะครับวันนี้ก็ได้หลายมุมมองจากทั้ง3ท่านขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มากครับทั้งหมดนี้คือตัวไม่เถียงนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ